สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นใหญ่ที่ทั่วโลกตอนนี้กำลังเฝ้าจับตาอยู่นะครับแล้วก็รายงานกันเป็นระยะเป็นรายชั่วโมงเลยก็ว่าได้ก็คือกรณีที่ทางสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลนะครับร่วมมือกันโจมตีถล่มอิหร่านเมื่อวันที่28กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือวันเสาร์นี้โดยผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับก็ได้เสียชีวิตรวมถึงผู้นำนั้นหลายต่อหลายคนรวมๆแล้วประมาณสัก40ชีวิตนะครับที่เป็นผู้บริหารระดับสูงของอิหร่านคุณผู้ชมครับแน่นอนทางด้านของฝั่งอเมริกาเองก็เกิดความเสียหายนะครับจากเรือหรือว่าฐานทัพที่ไปตั้งอยู่ในภูมิภาคของตะวันออกกลางคุณผู้ชมครับตอนนี้มี8ประเทศแล้วนะครับมี8ประเทศนะฮะที่อยู่ในความขัดแย้งตอนนี้และมีการโจมตีกันไปโจมตีกันมานะครับยกตัวอย่างซาอุดิอาระเบียบาห์เรนอิรักจอร์แดนคูเวตโอมานกาตาร์รวมถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับคุณผู้ชมและล่าสุดนะฮะเมื่อไม่นานมานี้เองคุณผู้ชมนี่คือภาพบางช่วงบางตอนบางส่วนของการโจมตีกันไปมานะครับคุณผู้ชมล่าสุดครับที่ซาอุดิอาระเบียโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งในโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของโลกนี่นะฮะที่เขาสามารถที่จะมีกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยประมาณ 550,000 บาร์เรลต่อวันนี่นะครับชื่อว่ารัสทานูราสั่งปิดชั่วคราวครับซาอุสั่งปิดแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีโดรนเข้าไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนะฮะอันนี้น่ากังวลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้ามาดูในประเด็นที่รองปลัดกระทรวงพลังงานในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกกระทรวงพลังงานนะครับท่านวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูท่านได้ให้สัมภาษณ์มานะครับบอกว่าน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปของประเทศไทยเองเราเหลืออยู่ประมาณสัก 7,795 ล้านลิตรเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้อีกประมาณสัก61วันบวกลบแล้วถ้าสงครามมันยืดเยื้อไปล่ะครับแล้วถ้าสมมติจีนกับรัสเซียเข้ามามีส่วนอยู่ในสงครามครั้งนี้ล่ะครับตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่ต้องเฝ้าระวังท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ดีคณะรัฐมนตรีเองก็ดีท่านศรีศักดิ์พวงศ์เกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองก็ดีนะออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวเราได้ไล่เรียงกันทีละประเด็นนะครับคุณผู้ชมแต่ท่านแรกที่จะแนะนำในรายการท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณทีส่วนซ้ายมือของผมนะครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระครับและอดีตสสนะครับท่านเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับท่านเทพไทยครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเดี๋ยวผมเท้าความสั้นๆนิดนึงผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นการ summarize นะฮะ summary นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างแต่ตรงนี้เมื่อช่วงเช้าของวันที่28กุมภาพันธ์ครับเกิดเหตุระเบิดรุนแรงหลายจุดในอิหร่านรวมถึงบริเวณที่พำนักของผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับท่านอายาตอลลาห์อารีคาเมเนอีซึ่งในรายงานยืนยันว่าท่านเสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวและทางการอิสราเอลยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือเพื่อกำจัดภัยคุกคามนะครับขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แถลงการสนับสนุนปฏิบัติการดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นการเริ่มต้นการสู้รบครั้งใหญ่เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของชาวอเมริกันเองซึ่งข้ออ้างหลักการของปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือการป้องกันไม่ให้รัฐบาลเผด็จการอิหร่านได้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์อีกทั้งสหรัฐและอิสราเอลยังเรียกร้องให้ประชาชนชาวอิหร่านร่วมกันลุกขึ้นมาต่อต้านการปกครองระบอบเผด็จการของประเทศอิหร่านอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมทางด้านของสหรัฐเรียกปฏิบัติการครั้งนี้ว่า Operation Epic Fury หรือปฏิบัติการมหาความพิโรธส่วนทางด้านของอิสราเอลใช้รหัส The Roaring Lion ก็คือสิงโตคำรามการที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านถูกสังหารแบบต้องใช้ขออนุญาตใช้คำว่าเด็ดหัวเลยนะฮะรุนแรงขนาดนี้มันจะกลายเป็นน้ำมันที่ถูกราดลงบนกองไฟให้ชาวมุสลิมชีอะห์ทั่วโลกโกรธแค้นกว่าเดิมหรือไม่และตรงนี้จะเป็นจุดที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3หรือไม่อาจารย์ดุลยภาคคิดว่ายังไงครับ ผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากๆนะครับผมคิดว่าเป็นสงครามขนาดใหญ่ใน
ตะวันออกกลาง หรืออาจจะเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่เหวี่ยงวงสวิงไปในภูมิทัศน์ของเอเชีย ครับ นะครับหรือแม้กระทั่งภาคพื้นยุโรปบางส่วนก็เป็นไปได้แต่ว่าผมคิดว่าเราควรจะต้องทำความเข้าใจโครงสร้างการเมืองของกลุ่มก้อนชนชั้นนำในรัฐอิหร่านสักนิดหนึ่งแล้วก็อยากจะแจ้งกับทางรายการว่าในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่าไปเรียกระบอบในอิหร่านว่าเป็นเผด็จการมากๆมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องมากมายเสมอไปนะครับ ผมคิดว่าถ้าวินิจฉัยจริงๆ ผมจะมองว่าอิหร่านเนี่ยเป็นเผด็จการประชาธิปไตยแบบเทวาธิปัตย์นะครับก็คือเป็นระบอบผสม เขามีการเลือกตั้ง มีการก่อรูปของรัฐสภา ครับ มีประธานาธิบดี ครับ แต่ว่ามีผู้นำสูงสุดใช่ไหมครับก็คือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณทางศาสนา ครับ เข้าคุมองค์คาพยพสำคัญทางการเมือง เพราะฉะนั้นเพลเยอร์หรือตัวแสดงทางการเมืองเนี่ยนอกจากมีผู้นำจิตวิญญาณสูงสุดแล้ว ก็ยังมีประธานาธิบดีนะครับมีคนที่เข้ามาคุมคอรมอต่างๆ ซึ่งมีฐานอยู่กับประชาชนด้วยส่วนหนึ่ง ครับ แต่ว่ามันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกในเมื่อว่าประชาชนอิหร่านแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับตอนคาเมเนอีถูกลอบสังหารเนี่ยนะครับคาเมเนอีถูกลอบสังหาร ผมเห็นว่ามีประชาชนอิหร่านส่วนหนึ่งเนี่ยโห่ร้องแสดงความยินดี ครับ นะครับก็คือว่าเห็นด้วยเลยที่อาวุธของสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลสามารถปิดชีพผู้นำสูงสุดท่านนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันนะครับก็มีชาวอิหร่านบางส่วนเนี่ยโกรธแค้นนะครับแล้วก็น่าจะไฟแค้นของพี่น้องมุสลิม โดยเฉพาะนิกายชีอะห์นะครับที่มีต่อทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลน่าจะมีอยู่สูง แต่กันนั้นก็ดีเมื่อพินิจดูระบบความมั่นคงอิหร่านเนี่ยผมก็คิดว่าประชาชนถูกแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับมีกลุ่มที่ยินดีกับการจากไปของผู้นำสูงสุด ครับ กับกลุ่มที่โกรธแค้น ฮะ กับทางสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นเนี่ยผมว่าการเมืองอิหร่านมันค่อนข้างปั่นป่วนภายใน อันเนี้ยเป็นการลบในลักษณะที่การเมืองภายในของอิหร่านเนี่ยมันผิดปกติ เพราะว่ามันมีขบวนการปฏิวัติเพื่อล้มผู้นำสูงสุดด้วยแรงหนุนจากสหรัฐอเมริกาและโดนัลด์ทรัมป์มาก่อนหน้านี้ด้วย ฉะนั้นผมก็คิดว่าอิหร่านเนี่ยจะเอาชนะในสงครามนัดเนี้ยก็ยาก ครับ เพราะมีการแตกภายใน แต่จะแพ้ราบคาบโดยเร็ว ผมคิดว่าก็ไม่หมูจนเกินไป เพราะอิหร่านถือว่าเป็นรัฐมหาอำนาจในตะวันออกกลางก็คงจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์และมีพันธมิตรทางยุทธศาสตร์เข้ามาร่วมรบด้วยนะครับ ครับผมอันนี้คือโดยรวมที่อาจารย์สรุป ใช่ แบบนี้ ครับ นะครับ เดี๋ยวคงได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมต ค ร รับ งนี้นะครับครับคุณเทพไทยมองกันมันจะเป็นจุดชนวนที่มันจะจุดประกายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือเปล่าครั้งที่ 3 ขออภัย ครั้งที่ ก็คือ 3 ไม่ว่าจะเป็นจีนเองรัสเซียเอง ครับ ถูกต้องไหมฮะก็กำลังดูสงวนท่าทีอยู่ ใช่ นะครับ ใช่คือจุดเริ่มต้นเหมือนอาจารย์ดุลภาพว่าผมว่ามันการเมืองในตะวันออกกลางเนี่ยมันแตกแยกนะครับ พูดถึงนะคือในอิหร่านเนี่ยชัดเจนว่ามันแตกออกเป็น2ขั้วแล้วก็ในประเทศละแวกตะวันออกกลางเนี่ยก็ขัดแย้งกันหมดในโลกอาหรับในโลกของมุสลิมเนี่ยนะมันก็มีปัญหากัน ครับ ถ้าหากว่าในอิหร่านไม่แตกแยกกันเนี่ยคือสหรัฐก็ไม่สามารถที่จะวางหน่วยข่าวกรองเข้าไปจัดการเข้าไปเด็ดหัวผู้นำได้นะ คือรู้เป้าหมาย ใช่ เป้าหมายทั้งหมด คราวนี้ผมว่าความขัดแย้งอันเนี้ยมันจะลุกลามก็เพราะว่าหนึ่งอเมริกาเขาก็หมายมั่นปั้นมือมากที่จะปราบให้ราบคาบ ครับ ในขณะเดียวกันผมว่ากระแสของโลกมุสลิมเนี่ยคือโลกมุสลิมไม่ว่าจะแตกแยกกันในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับ แต่ว่าในประชาคมโลกเนี่ยมุสลิมเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะที่เขาบอกว่ามุสลิมเป็นพี่น้องกันทั่วโลกก็เราจะเห็นว่าพลังของมุสลิมก็ไม่พอใจอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าหากว่าวันนี้เรายังไม่เห็นท่าทีของมหาอำนาจ คือถ้าหากว่าเขาเรียกว่าสงครามโลกจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ครับ มันก็ต้องมีมหาอำนาจเข้ามาถือหาง ครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ยังที่เห็นอยู่ก็คือของปูตินที่ออกมาประนาม อยู่บ้างครับ แต่ว่าของจีนสีจิ้นผิงยัง หมอใช้ความอดทนอดกลั้น ใช่ยัง ท่านหวังอี้อ่ะ ยัง รัฐมนตรีต่างประเทศ ใช่แต่ว่าสีจิ้นผิงยังไม่ขยับอะไรค่อนข้างจะชัดเจน ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเนี่ยมหาอำนาจพวกเนี้ยแล้วก็ดูมหาอำนาจก็คืออินเดียอีกประเทศหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมว่าบทบาทน้อยมากตามที่ผมสังเกตการดูนะคือองค์กรสหประชาชาติ UN ฮะ ซึ่งอันเนี้ยแหละผมว่าเป็นคนคุมกติกาคุมเกมของโลก แต่ถ้าหากว่าไม่ขยับหรือไม่ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ดำเนินการอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันยุติไปได้เนี่ยผมว่าก็เสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3อะครับ มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนี้นะคือถ้ามันลุกลามไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าล่าสุดเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์แกก็บอกว่า4 สัปดาห์เนี่ย 4-5 สัปดาห์ ใช่จะเอาให้ราบคาบจะเรียบร้อยนะครับถ้าในสัปดาห์นี้4-5 สัปดาห์นี้เนี่ย
ฝ่ายอิหร่านมันมีใครถือหางแล้วก็ซัพพอร์ตเขานะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาขึ้นสู้ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นขยายวงพอขยายวงไปมากๆเนี่ยมันแน่นอนที่สุดแหละมันก็เป็นไปได้ว่ามันจะลุกลามไปถึงไม่สงครามโลกครั้งที่ 3 ก็ย่อมฮะอาจารย์ครับทางด้านของอเมริกาอิสราเอลอ้างเรื่องของนิวเคลียร์อ้างเรื่องของนิวเคลียร์ถูกต้องไหมครับเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ทางอิหร่านเนี่ยพัฒนานิวเคลียร์ถูกต้องไหมครับไอ้ข้ออ้างนิวเคลียร์ตรงนี้เพื่อถล่มอิหร่านในครั้งนี้ในมุมของอาจารย์มองว่ามันชอบทำมากพอไหมในการที่เขาจะอยู่ดีๆไปเด็ดหัวผู้นำซึ่งก่อนหน้านี้ต้องอย่างนี้ก่อนนะเรียนคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เขามีความพยายามในการพูดคุยกันเจรจากันถูกต้องไหมฮะโดยมีคนกลางโอมานใช่ไหมฮะมาเป็นคนกลางในการเจรจาหลายรอบนะฮะเหมือนไปในทิศทางที่ดีนะว่าจะคุยกันได้ดีแต่สุดท้ายคือไปถล่มเขาเลยมันก็ไม่ถูกต้องหรอกครับตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับมันเป็นการใช้กำลังทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นการลุกลานอธิปไตยของประเทศอื่นแต่ว่าถ้าจะพูดถึงโครงสร้างอำนาจและก็ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในทางการเมืองระหว่างประเทศก็ควรจะต้องเดินไปตามคันลองเนี้ยนะครับที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีหลักนิยมสไตล์การต่อสู้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยพัฒนาตั้งแต่ยุครัฐบาลริพับลิกันของจอร์จ W. บุชนะครับเขาเรียกว่าหลักการชิงโจมตีก่อนไอ้ตรงนี้ก็คือว่าถ้าสหรัฐอเมริกาประเมินดูแล้วมีภัยคุกคามจากที่ไหนเช่นกลุ่มก่อการร้ายต่างๆเนี่ยแล้วจะเป็นภัยต่อสหรัฐการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการเข้าไปชิงโจมตีภัยคุกคามก่อนนะครับเพื่อจะขจัดฐานรากแต่เนิ่นๆนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหลักนิยมสไตล์การรบของกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ถูกนำมาปรับใช้อีกผมดูสำนวนพรรณนาโวหารที่อเมริกาประกาศต่อชาวโลกนะครับก็เป็นไปในทำนองนี้นะครับว่าคือก็ต้องให้ภาพก่อนว่าอิหร่านนี่คือภัยคุกคามมีแร่ยูเรเนียมสะสมกำลังรบขีปนาวุธยุทโธศาสตร์และโดยเฉพาะโครงการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งจะเป็นภัยต่อระบบความมั่นคงในภูมิภาคนะครับแล้วเตหะรานก็อาจจะใช้ความรุนแรงด้วยอาวุธที่อานุภาพสูงแบบนี้นะครับยิงทำร้ายสหรัฐก่อนสหรัฐก็เลยจะต้องไปชิงโจมตีก่อนนะครับเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของสหรัฐอเมริกานะครับฉะนั้นก็ดูตามหลักนิยมหรือที่เรียกว่าด็อกทรินเนี่ยก็พอจะเป็นที่เข้าใจได้แต่ทีเนี้ยที่พี่เทพไทยพูดเนี่ยผมชอบมากแล้วก็อยากจะขยายต่อนิดนึงว่าประเด็นอะไรครับประเด็นที่น้องทินถามเรื่องพี่ทินถามเรื่องสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยนะครับคือผมมองว่าการที่จะเป็นสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยก็จะต้องดูเรื่องของภูมิภาคก่อนว่ามันจะไม่กระจุกตัวอยู่แค่บางจุดแต่มันก็จะกระจัดกระจายไปหลาย ๆ ที่คือต้องมากกว่า1ทวีปนะครับต้องมากกว่า1ทวีปมาวันนี้เกิดไฟร้อนในตะวันออกกลางเพราะอิหร่านเนี่ยอยู่ที่ตะวันออกกลางแต่คู่ขนานกันไปมีสงครามระหว่างอัฟกานิสถานกับปากีสถานซึ่งมันต่อประกบกับอิหร่านเลย3ประเทศนี้ติดประต่อเรียงกันในทางภูมิรัฐศาสตร์อัฟกานิสถานอยู่เอเชียกลางใช่ไหมครับปากีสถานอยู่เอเชียใต้ติดอินเดียอิหร่านอยู่ตะวันออกกลาง3ภูมิภาคหลักๆของทวีปเอเชียนะครับเกิดไฟสงครามพร้อมๆกันและต่อติดกันผมคิดว่ามันเกิดแกนทางภูมิรัฐศาสตร์ขนาดใหญ่แล้วมันจะเหวี่ยงกระจายนะครับไปทั่วบริเวณข้างเคียงเลยทีเดียวแต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีไฟสงครามหรือมีคอนฟลิกต์ขึ้นที่ตุรกีซึ่งเป็นประตูเชื่อมระหว่างเอเชียไปสู่ยุโรปหรือว่าอังกฤษกองกำลังจากยุโรปตะวันตกเข้ามาช่วยสหรัฐมันก็จะมีภาคพื้นยุโรปนะครับหรือทางยุโรปตะวันตกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและถ้าไปที่อินโดแปซิฟิกที่ทะเลจีนใต้เกิดมีหึ่มเรื่องการปิดช่องแคบไต้หวันนะครับการแข่งขันเรื่องกำลังรบทางทะเลระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาผมคิดว่าตรงนี้มันเริ่มจะพอเรียกได้แล้วว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3แต่ณวันนี้ผมคิดว่าเป็นสงครามในระดับมหาภูมิภาคแต่ประมาทไม่ได้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อาจจะมีพลวัตขยายตัวไปสู่สงครามโลกครั้งที่3สิ่งที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางครับที่ไทยครับคราวนี้ตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทยประเทศไทยของเราควรจะวางตัวยังไงมหาอำนาจเขาเล่นกันอยู่นะตอนนี้นะครับเขาทำสงครามกันอยู่ประเทศไทยโอเคถึงแม้จะไกลแหละแต่แน่นอนสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันกระทบไปทั่วโลกโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเรื่องของน้ำมันประเทศไทยควรวางตัวอย่างไรคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะฮะอันนี้มันจะกลับมาสู่ประเทศไทยละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวมาฟังทั้ง2ท่านวิเคราะห์นะครับแล้วมาดูบทบาทท่าทีของรัฐบาลไทยว่าวางตัวอย่างไรยักษ์ใหญ่เขาตีกันรัฐบาลไทยวางตัวอย่างไรดีพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand
Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือเซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์เซียนขจัด สายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่คัดเกรดคุณภาพสดจากสวนถึงมือเปลือกบางเนื้อแน่นหวานฉ่ำวิตามินซีสูงสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส้มสายน้ำผึ้ง ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AIกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์ดุลยภาคแล้วก็คุณเทพไทยนะครับคราวนี้ท่าทีของประเทศไทยรัฐบาลไทยเราควรจะต้องวางตัวอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางหลายคนบอกให้มันอยู่ไกลตัวเราเหลือเกินแต่ถ้ามาดูตอนนี้นะฮะทองก็ขึ้นทันทีเลยนะครับ 80,000 กว่าบาทใช่ไหมทีมงานวันนี้ได้ติด 80,000 แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวราคาน้ำมันก็ไม่แน่ใจว่าจะขยับขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ที่ต่างประเทศมีการขึ้นแล้วอ่ะให้ดูกันนะฮะทองคำแท่งนะขายออกเนี่ย 86,000 บาทรับซื้อที่ 84,000 บาททองรูปพรรณขายออกที่ 81,400 บาทเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือล่าสุดนะฮะประมาณ 15:31 นาทีที่ผ่านมาหลังจากที่มีการโจมตีกันประเทศไทยรัฐบาลไทยนักการเมืองไทยควรวางตัวอย่างไรเดี๋ยวมีการวิเคราะห์การเมืองในไทยนะฮะคุณผู้ชมรับรองคุณเทพไทยมาแล้วเดี๋ยววิเคราะห์ได้เพราะมันมีสูตรคุณเทพไทยนะฮะที่มีข้อเสนอดัดหลังภูมิใจไทย เดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ไทยควรวางตัวไงในสถานการณ์แบบนี้ครับ ก็ทุกคนก็เรียกร้องว่าให้วางตัวเป็นกลาง ฮะ จริงๆแล้วก็วัดยากเหมือนกันนะว่าเป็นกลางคืออะไรกลางตรงไหนนะ แต่ว่ามันก็เป็นคำที่พูดอะรัฐบาลต้องวางตัวเป็นกลางนะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะต้องทิ้งน้ำหนักให้ดีอย่าให้มันเอ็นไขว้ข้างฝ่ายไหนนะมันจะเดือดร้อนนะก็ผมก็ฟังจากผมไม่ได้พูดสันทัดกรณีนะแต่ว่าในฐานะมุมมองของนักการเมืองผมก็คิดว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับเราก็ชั่งน้ำหนักดูว่าอะไรเป็นประโยชน์ประเทศชาติก็ทำอย่างนั้นแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นที่จะกระทบแน่นอนต่อประเทศเรื่องราคาน้ำมันที่คุณทินว่าอันนี้แน่นอนที่สุดแหละผมว่านะในวันนี้คนก็เริ่มตื่นตูมนะผมเห็นแชร์ทางโซเชียลไปเติมน้ำมันเลยขึ้นแน่นอนใช่ไหมเริ่มขยับที่จะไปเติมน้ำมันแล้วยิ่งรองปลัดกระทรวงพลังงานบอกว่าอยู่ได้แค่61 วันผมว่าเดี๋ยวก็ถ้าตื่นตูมก็เดี๋ยวก็ไปตุนกันแล้วอาจจะไม่ถึง60 วันถ้าอย่างนั้นนะถ้าตุนกันนะเพราะบริษัทใหญ่ๆบริษัทรับเหมาบริษัทก่อสร้างมันก็ต้องใช้น้ำมันต้องเตรียมแล้วมีที่ถังสต็อกทางอะไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องเตรียมเพราะรัฐบาลก็ต้องคิดอ่ะกระทรวงพลังงานก็ต้องมีบทบาทใช่ไหมคราวนี้เรื่องธุรกิจการบินนี่ผมดู2 วันแรกเนี่ยสายการบิน134สายการบินมีปัญหาใช่ไหมบินข้ามไปไม่ได้ที่นั่นไม่ได้บินผ่านตรงนั้นไม่ได้ก็ต้องอ้อมที่เขาสู้รบกันอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกกระทบมากราคาตั๋วเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะก็แน่นอนแล้วมันก็แพงขึ้น แบบหลายเท่าตัวแล้วใช่วิ่งอ้อมเสี่ยงประกันไฟประกันอะไรขึ้นมาอีกใช่ไหมนั่นก็อีกส่วนหนึ่งคราวนี้เนี่ยเรื่องคนไทยตอนนี้เนี่ยก็อันดับแรกนายกผมเห็นนายกสั่งให้ดูแลคนไทยนะเพราะคนไทยในตะวันออกกลางเนี่ยก็เยอะอยู่ใช่ไหมต้องดูแลคนไทยมันก็มี2 ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ไปทำงานไปรับจ้างไปเป็นแรงงานพอไปแรงงานเนี่ยก็บางคนก็ไม่อยากจะกลับก็มีนะพอลงชื่อไม่อยากจะกลับคราวนี้รัฐบาลก็ต้องประชาสัมพันธ์นะว่าถ้าไม่กลับแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรตามมาเพราะว่าพอเสียชีวิตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นปัญหามาก
หรือถูกจับหรืออะไรก็แล้วแต่นะซึ่งมันสุ่มเสี่ยงมากรัฐบาลก็ต้องคุยต้องทำกับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มนักแสวงบุญที่ไปเมกาไปอะไรเนี่ยไปอุมเราะห์ไปอะไรเยอะมากเหมือนกันนะครับ พี่น้องทางภาคใต้เนี่ยไปเยอะมาก ครับ คราวนี้รัฐบาลจะทำยังไงกับกลุ่มเหล่านี้นะครับรวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกเรื่องขนส่งตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องการขนส่งทางทะเลนะมีปัญหามากทางอากาศพออ้อมได้นะทางทะเลถ้าอ้อมแล้วก็ไกลบ้าง และยงลิงช่องแคบที่เขาปิดนะ ช่องแคบฮอร์มุส เนี่ย ตอนนี้ ช่งแคบ ปิดไป ฮร์มุสเนี่ยปิดไปอะไรเงี้ยมีผลกระทบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารัฐบาลก็ต้องตั้งหลักอ่ะ ฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มรัฐบาลทางฝ่ายเขาเรียกอะไรเศรษฐกิจนะครับเรื่องความมั่นคงก็ว่ากันไป แต่ว่าไอ้ที่เป็นปัญหาหลักที่กระทบหลักเนี่ยผมว่าเรื่องพลังงานกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยหนัก นี่นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเพิ่มเติมเรื่องของช่องแคบนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับมันมี2ช่องแคบด้วยกันนะครับที่เป็นช่องแคบในการขนส่งน้ำมันและพลังงานของโลกเลยนะครับก็คือช่องแคบฮอร์มุสแล้วก็ช่องแคบบับอัลมัดเดบนะฮะมันเดบขออภัยอัลมันเดบเป็นเส้นเลือดใหญ่นะเขาบอกเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งน้ำมันและสินค้าไปยังยุโรปนะครับโดยกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านมีการสั่งการไม่ให้เรือขนส่งน้ำมันต่างๆข้ามช่องแคบฮอร์มุสไปได้นะครับซึ่งในแต่ละเดือนนั้นมีจำนวนเรือที่ผ่านช่องแคบนะอาจารย์ 3,000 ลำต่อเดือนนะฮะประมาณสัก100 ลำต่อวันเลยนะครับโดยเป็นทางผ่านน้ำมันประมาณ20 ล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะ20 ล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะคิดเป็นอัตราในประมาณสัก 20% ของการบริโภคของโลกนะครับและที่สำคัญครับการขนส่งผ่านช่องแคบนี้คิดเป็นประมาณ 11% ของการค้าโลกนะครับปิดนะฮะคือเขาสั่งไม่ให้เรือผ่านเอางี้ดีกว่าสั่งไม่ให้เรือผ่านแล้วเดี๋ยวยิงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือไม่ให้ผ่านนะครับโดยในวันอาทิตย์ที่1 มีนาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ อิหร่านยืนยันว่าได้มีการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันติดธงชาติปาเลาชื่อว่า Skylight นี่ฮะซึ่งอยู่บริเวณชายฝั่งของประเทศโอมานโทษฐานพยายามฝ่าฝืนคำสั่งไม่ให้เดินเรือผ่านช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยเขายิงเลยมีผู้บาดเจ็บ4 รายนะครับคุณผู้ชมส่วนอีกช่องแคบหนึ่งครับช่องแคบบับอัลมันเดบถูกดูแลโดยกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนครับซึ่งเป็นฝั่งอิหร่านช่องนี้ถือเป็นช่องทางสำคัญในการค้าระหว่างเอเชียกับยุโรปนะครับสำหรับการขนส่งสินค้าไปยังคลองซูเอซเข้าไปในพื้นที่ของยุโรปซึ่งการปิด2 ช่องแคบนี้ชาวบ้านอย่างเราที่กำลังติดตามรายการอยู่อาจารย์ดุลยภาคคุณเทพไทยนะครับเอาง่ายๆเลยมันจะทำให้ข้าวยากมาแพงขึ้นใช่ไหมสินค้ามันจะแพงขึ้นใช่ไหมและสรุปการปิดตรงเนี้ยใครเสียเปรียบเพราะอย่าลืมอิหร่านก็เสียเปรียบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาส่งออกน้ำมันเหมือนกันไงมันเหมือนปิดช่องทางตัวเองเหมือนกันอาจารย์ดุลยภาคมองไงครับแน่นอนครับก็เกิดความผันผวนนะครับของราคาสินค้าบริการในตลาดโลกเพราะว่าโลจิสติกมันประสบปัญหาจริงๆด้วยกลยุทธ์การปิดช่องแคบนะครับทางยุทธศาสตร์ซึ่งอิหร่านเป็นผู้กระทำการหลักๆก็ในสำหรับสังคมไทยเราลองจินตนาการนะครับว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็มีช่องแคบมะละกาใช่ไหมครับซึ่งเป็นจุดที่คับคั่งแน่นหนาเลยของการสัญจรระหว่างประเทศถ้าสมมุติสหรัฐอเมริกาหรือว่าบางประเทศเนี่ยปิดช่องแคบเนี้ยเราตายเลยงานเข้าเลยใช่ไหมครับฉะนั้นในช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยนะครับหรือว่าบาเอลมันเดบต่อให้มันไกลจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าเส้นหล่อเลี้ยงทางเศรษฐกิจมันก็จะมาถึงพื้นที่แถบนี้ด้วยเหมือนกันก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยทีเดียวแต่ผมคิดว่าท่ามกลางผลกระทบมันก็ย่อมมีผู้ประกอบการหรือกลุ่มนักยุทธศาสตร์เนี่ยปรับกลยุทธ์ทางด้านพลังงานด้วยเหมือนกันก็อยากจะชวนคุณทินมองขึ้นเหนือประเทศอิหร่านจะเป็นทะเลสาบแคสเปียนใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกลุ่มประเทศเอเชียกลางเช่นเติร์กเมนิสถานนะครับยันจนไปถึงเขตอิทธิพลของรัสเซียนะครับตรงเนี้ยนะครับมีแอ่งต่ำรอบทะเลสาบแคสเปียนซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันนะครับก็จะมีบรรษัทข้ามชาติเนี่ยเข้าไปขุดเจาะนะครับถ้าเผื่อว่าอ่าวเปอร์เซียหรือนะครับทะเลอาหรับเนี่ยมันมีปัญหามากนะครับก็จะใช้ฮินเตอร์แลนด์พื้นที่ตอนในตรงทะเลสาบแคสเปียนแต่โหมดการขนส่งมันก็ลำบากเพราะว่าจะต้องเป็นการขนส่งทางบกใช่ไหมครับมันก็จะไม่เหมือนกับการขนส่งทางทะเลนี่คือความยากลำบากอย่างหนึ่งแล้วสำหรับประเทศไทยเองนะครับนอกจากจะมองว่ามันจะมีกลุ่มก้อนนะครับอย่างเช่นทะเลสาบแคสเปียนเนี่ยแล้วก็
พื้นที่ที่เป็นแนวระเบียงเศรษฐกิจทางบกในยูเรเชีย ซึ่งจีนเขาคุมนะครับเรื่องของอีใต้อีลู่วันเบลวันโรดเนี่ยมันก็จะมาผ่านกลุ่มก้อนบริเวณพลังงานตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมกะเทรนด์สำคัญในอนาคตนะครับถึงเส้นทางที่เข้ามาทดแทนกรณี2 ช่องแคบนั้นนะถูกปิดถูกบล็อกเอาไว้นะครับแต่ขนาดเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าถ้าใช้น้ำมันแล้วมันมีปัญหามากเนี่ยก็อีกหน่อยเนี่ยไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าดีกว่านะครับไปใช้เรื่องของไฟฟ้าพลังงานรูปแบบอื่น ซึ่งประเทศจีนเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมก็เชื่อว่าจีนก็จะอาศัยจังหวะนี้เหมือนกันในการเล็งเป้าล็อกตลาดใหม่ๆนะครับซึ่งประเทศไทยก็อาจจะดูออปชันนี้เสริมไว้ด้วยเพราะว่าวิกฤตพลังงานวิกฤตน้ำมันเนี่ยมันมาเต็มที่แล้วมันเป็นเทรนด์ที่มันมาอยู่แล้วนะก่อนที่จะมีเรื่องของการโจมตีกันครั้งนี้ด้วยถูกต้องครับอันนี้สั้นๆนิดนึงครับประเทศไทยคุณเทพไทยพูดแล้วว่าไทยเราควรจะวางตัวไงแต่ในมุมมองของอาจารย์ดุลยภาคมีอะไรจะเสริมไหมว่าท่าทีของไทยท่าทีของรัฐบาลไทยนักการเมืองไทยณตอนนี้กับสถานการณ์แบบเนี้ยต้องวางตัวอย่างไรครับผมเสริมเรื่องหนึ่งแล้วกันผมคิดว่าเรื่องศึกสหรัฐอิสราเอลอิหร่านเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับมันไม่ได้เป็นความขัดแย้งทางศาสนานะครับระหว่างโลกมุสลิมกับนะครับกลุ่มอารยธรรมยิวของอิสราเอลหรือว่าทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าท่ามกลางโลกมุสลิมด้วยกันเองเนี่ยมันก็มีอารยธรรมที่ขัดแย้งกันเองอีกเพราะว่าอิหร่านเนี่ยเป็นอารยธรรมเปอร์เซียใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ากวาดไปทางอิรักเยเมนโอมานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียพวกนี้เป็นโลกอาหรับคนละกลุ่มกันนะครับแต่ว่าไอ้ประเทศที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่หลังเนี่ยนะครับถูกอิหร่านโจมตีใช่ไหมครับถูกอิหร่านโจมตีเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยเป็นฐานทัพยุทธศาสตร์ของเซ็นทรัลคอมมานด์กองทัพภาคกลางของสหรัฐอเมริกาฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกขึ้นอีกขั้นหนึ่งเราจะเห็นความขัดแย้งทางอารยธรรมระหว่างเปอร์เซียที่นำโดยอิหร่านกับโลกอาหรับใช่ไหมครับซึ่งหลายประเทศเนี่ยเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกาแต่ว่าเป็นมุสลิมเหมือนกันนะครับเนี่ยคือมันหลายเลเยอร์ซ้อนขึ้นไปนะครับฉะนั้นเนี่ยนักนโยบายต่างประเทศไทยหรือนักวัฒนธรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าเราจะวางนโยบายเราก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากหน่อยก็ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องมุสลิมใน 3-4 จังหวัดชายแดนใต้หรือว่าประชาคมอิสลามทั่วประเทศไทยรวมถึงที่มาเลเซียที่อินโดนีเซียก็อาจจะมี movement นะครับแสดงความไม่พอใจสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลใช่ไหมครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยไอ้กลุ่มก้อนที่เป็นนิกายชีอะห์นะครับตามเวของอิหร่านเนี่ยมันก็แถวนี้มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวเพราะว่าของเราซุนนีใช่ไหมครับอันนี้ก็แตกต่างกันอีกฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางอารยธรรมในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เลยอยากจะให้ทั้งรัฐและสังคมไทยเนี่ยจะช่วยกันพิจารณาอย่างรอบคอบในการจัดแสดงท่าทีที่เหมาะสมอีกทีหนึ่งคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือเมื่อวานนี้ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจของรัฐบาลอิหร่านนะครับก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าท่านผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับท่านอายาตอลาอาลีคาเมเนอีนะครับได้เสียชีวิตแล้วนะครับหลังจากถูกโจมตีโดยสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลในทางศาสนาเสียชีวิตในเดือนรอมฎอนตอนนี้เป็นช่วงรอมฎอนนะพี่ครับเทียบไทย ช่วงรอมฎอนในทางศาสนาแล้วการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในช่วงรอมฎอนถือเป็นประเด็นอ่อนไหวทางศาสนามากน้อยแค่ไหนในโลกของมุสลิมผมเชื่อว่าพี่เทพไทยเองก็คงพอได้สัมผัสพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมด้วยครับตรงนี้ใช่ก็จะได้เสริมจากสิ่งที่อาจารย์ดุลยภาคได้พูดไปคือผมว่าการเสียชีวิตในช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งปกติก็ถือว่าเป็นเดือนสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะเป็นเดือนอันประเสริฐที่ทำแต่ความดีที่มีแต่สิ่งที่สวยงามอะไรเนี่ยแล้วก็มามีการสังหารผู้นำสูงสุดนะแล้วก็ไม่นั้นต้องไม่พอนะนอกจากว่าพอผู้นำสูงสุดเนี่ยนะเสียชีวิตปั๊บแล้วก็แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเนี่ยภายในไม่กี่ชั่วโมงถูกสังหารอีกถูกเด็ดหัวอีกโอ้โหผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็เสียชีวิตตั้งชนชั้นนำหรือว่าผู้นำเนี่ย40 กว่าคน40 กว่าคนคราวนี้พอเทียบกับของอเมริกาในโดนัลด์ทรัมป์ทหารเสียชีวิตไป3 คนบาดเจ็บไป8 คนโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยจะเอาคืนจะโอ้โหสารพัดเลยอันนี้แหละผมคิดว่าคือมันนี่คนมันสงสัยโดยเฉพาะประชาคมโลกนะผมก็คิดว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ตั้งคำถามว่าแล้วโดนัลด์ทรัมป์คุณไม่เคารพกติกาคุณไม่มีเขาเรียกกฎบัตรอะไรเลยคุณไม่เคารพอะไรเลยหรือยังไงเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็คือสนแต่หลักกูหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะย้ำซ้ำๆบอกว่าสงครามครั้งนี้จำเป็นครับ necessary เพื่อปกป้องคนอเมริกันเขาพูดอย่างนี้นะจำเป็นนะ
ไม่ต้องขออนุมัติจากคองเกรสตามรัฐธรรมนูญเขาเลยนะเขาไปของเขา ไปเลย เองเลยไอ้แบบนี้มันคือมันข้ามหัวหลักการทั้งหมด กับทั้งหมดแล้วคือ UN คุณก็ไม่เคารพอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณทำอะไรคุณไม่พอใจเลยปั๊บคุณก็จัดการเลย เวเนซุเอลาคุณก็ไปจัดการก็ไปถึงไปอุ้มเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วพออย่างเงี้ยอิหร่านอย่างเงี้ยคุณก็ไปเด็ดผู้นำสูงสุดอย่างเงี้ยแล้วคุณทำอะไรได้อย่างเงี้ยเวลาคุณทะเลาะกับใครคุณรบใครคุณก็ไปจัดการแต่เมื่อถามโดนัลด์ทรัมป์นี่โมดิมังเอิญพูดภาษาอังกฤษไม่ถนัดถ้าพูดไทยถนัดก็จะถามโดนัลด์ทรัมป์ ถามว่าอะไร ว่าไอ้อย่างเราเนี่ยทะเลาะกับวุนเซนเนี่ยนะ และวุนเซนเนี่ยถูกแจ้งดำเนินคดีในประเทศไทยเนี่ย ครับ ถ้าสมมติว่ารัฐบาลไทยไปอุ้มวุนเซนมาขึ้นศาลไทยเนี่ย เอา ได้ไหม ได้ไหมโดนัลด์ทรัมป์จะว่าไง เหมือนเขาทำกับเวเนซุเอลา ได้ไหมล่ะ ผมว่าโอ้โหถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยคุณประนามคุณกดดันคุณเล่นงานผมตายเลยอ่ะ จริง แต่ก็คือที่คุณจะทำอะไรก็ได้อะไรเนี่ยคือคุณอะไรล่ะเป็นเจ้าโลกหรือไงไอ้เจ้าโลกคือผมด้วยไม่ใช่เจ้าโลกอีกเจ้าโลกอีกตามคุณเข้าใจนะครับ คุณต้องเข้าใจด้วย ผมก็เข้าใจว่าเป็นโลกใบนี้ โลกใบนี้ไม่ใช่เจ้าโลกอื่นคุณจะเป็นอย่างนั้นเหรอฮะ คือผมไม่ได้ว่าไม่ชอบอะไรกับโดนัลด์ทรัมป์นะ แต่ว่าผมว่าแกเป็นคนบ้าอำนาจอ่ะคือคุณว่าคุณดูปกติไหม ไม่ใช่แค่เราตั้งคำถามนะฮะ ประเทศของเขาเองสหรัฐอเมริกาเองก็แบ่งออกเป็น2ฝั่งเหมือนกันนะฮะฝั่งที่เชียร์โดนัลด์ทรัมป์ว่าทำถูกต้องแต่มีอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำนะอาจารย์วิว คือผมมองว่าสหรัฐอเมริกาเป็นอภิมหาอำนาจโลก ผมชอบประเด็นนี้อาจารย์อภิมหาอำนาจโลกเดี๋ยวผมให้อาจารย์ได้ต่อนะแต่ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอภิมหาอำนาจโลกเป็นอย่างไร และคุณเทพไทยตกลงคุณน่ะบอกว่าจะมีแผนดัดหลังภูมิใจไทยเหรอแผนดัดหลังภูมิใจไทยคุณต้องขยายความเพิ่มเติมในรายการถกไม่เถียงนะคุณมาตรงนี้ไม่ได้นะกูรูการเมืองพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดี สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาผู้คนต่อนะครับ ถกไม่เถียงครับ ยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับ และอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นะฮะคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะพูดคุยกันต่อประเด็นเรื่องของนะฮะสหรัฐอเมริกา อิสราเอล กับอิหร่านนะครับ และแน่นอนตัดภาพมาที่การเมืองไทยคุณผู้ชมครับ ผมขอ
แนะนำตรงนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับ แล้วผมบอกเลยดีมากๆจริงๆ กลับมาอีกครั้งครับกับงานประจำปีในหัวใจของใครหลายๆคนสำหรับ Disney on Ice Presents Magic in the Stars ปีนี้กลับมาแสดงอีกแล้วนะครับวันที่ 27 มีนาคมถึง 5 เมษายนครับที่ Impact Arena นะครับครั้งนี้ครับดิสนีย์เขาจัดเต็มนะฮะทั้งฉากทั้งแสงทั้งสีทั้งเสียงพาคุณผู้ชมนะครับเดินทางไปตามเส้นทางแห่งความฝันสู่ดวงดาวพร้อมกับเหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์มากมายนะครับซึ่งหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของปีนี้คุณผู้ชมคือการเดบิวต์บนลานน้ำแข็งของรายาจากรายา and the Last Dragon นะฮะผสมผสานการแสดงสุดตื่นตาตื่นใจให้กับคนดูครับและเมื่อพูดถึงลานน้ำแข็งแน่นอนว่าต้องไม่พลาดเจ้าหญิงเอลซ่าและอันนาจาก Frozen 2 นะครับรวมถึงความสนุกจากตัวละครฝั่งพิกซ่าอย่าง Toy Story Encanto และ Cars ที่มาร่วมสร้างสีสันให้โชว์ครั้งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นครอบครัวไหนสนใจชมการแสดงสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะฮะซื้อบัตรได้เลยฮะไทยทิกเก็ตเมเจอร์ปีนี้ผมก็ไม่พลาดฮะแน่นอนของดีอันนี้คือของระดับโลกเลยนะฮะทุกปีครับจัดที่ประเทศไทยของดีครับไปดูกันนะฮะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อกันนิดนึงนะฮะท่านเทพไทยบอกว่าก่อนหน้านี้คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเหมือนอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามอำเภอใจเขาเขาคิดอยากทำก็ทำไม่มีใครใหญ่กว่าเขาแล้วเขาตัดสินใจทันทีเลยอันนี้คือหลักการไม่ใช่หลักการละหลักกูหรือเปล่าหลักกูไม่มีหลักการโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลักกูอย่างเดียวเลยนี่คือคำถามที่เรามีถูกต้องไหมฮะครับแต่ในเวลาเดียวกันในสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ทำก็มีคนที่ต่อต้านเหมือนกันแบ่งเป็น2 ฝ่ายอันนี้นานาจิตตังนะครับแต่อาจารย์ดุลยภาคกำลังบอกว่ามีคำว่าอภิมหาอำนาจโลกใช่ครับ คืออะไรอภิมหาอำนาจโลกครับอภิมหาอำนาจโลกก็คือซูเปอร์พาวเวอร์ครับเป็นรัฐที่มีพลานุภาพทางเศรษฐกิจการเมืองการทหารที่มากเป็นเบอร์ต้นๆของโลกแต่ว่าไอ้ฐานอำนาจของอภิมหาอำนาจโลกเนี่ยก็จะต้องนะครับมีการเข้าไปพัวพันในกิจการในภูมิภาคต่างๆเพื่อให้รัฐนั้นเนี่ยในที่นี้คือสหรัฐอเมริกาสามารถแผ่ปกพลังอำนาจไปทั่วโลกไงครับคือถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับภูมิภาคต่างๆรอบโลกเนี่ยก็เป็นมหาอำนาจโลกไม่ได้นะครับก็จะต้องทุ่มทุนเต็มที่หน่อยนะครับในทางยุทธศาสตร์ในกำลังพลแล้วก็การแผ่อิทธิพลต่างๆนานานะครับนี่คือสไตล์ของสหรัฐอเมริกาแล้วในสมัยโดนัลด์ทรัมป์หลักนโยบายต่างประเทศของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีอยู่2หลักใช่ไหมครับพี่ตินพอทราบก็คืออเมริกา first นะครับผลประโยชน์ของอเมริกันต้องมาก่อนแล้วก็ making America great again เมกาไงใช่ครับ make America great againนั่นก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจำเป็นจะต้องแสดงสัญญานุภาพทางทหารหรือจะต้องทำให้อำนาจของสหรัฐในภูมิภาคยุทธศาสตร์รอบโลกเนี่ยมันเฟื่องฟูขึ้นอีกคำรบหนึ่งใช่ไหมครับการที่จัดการกับระบอบในเวเนซุเอลาก็ดีทำให้พื้นที่หลังบ้านของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าทวีปอเมริกาหรือซีกโลกตะวันตกเนี่ยมันมั่นคงขึ้นการที่เข้าไปจัดการกับระบอบการปกครองในอิหร่านก็ทำให้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยในอ่าวเปอร์เซียก็ดีนะครับหรือในตะวันออกกลางเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นในมุมของผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกาในบ้านเราสหรัฐก็มีมหายุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งจะควบรวมเอามหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกเนี่ยนะครับให้เรือรบสหรัฐอเมริกาเนี่ยโลดแล่นอย่างเต็มที่ประเทศไทยเราก็อยู่ใน cross road ของอินโดแปซิฟิกเราอยู่ตรงกลางระหว่างจีนกับสหรัฐใช่ครับแล้วทุกๆครั้งและประเทศไทยเราก็มีทะเลอันดามันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียแล้วอ่าวไทยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ2ผืนนี้รวมกันมีค่าว่าประเทศไทยเป็นเซ็นเตอร์ของอินโดแปซิฟิกใช่ไหมครับเนี่ยผมเพิ่งกลับจากการไปดูฝึกซ้อมรบที่สนามบินอุตภาวคอปบาโกนะครับก็มีทุกๆปีครับนี่ก็เพิ่งบินกลับมารายการคุณทินเนี่ยนะครับก็ไปเจอนักการอาหารสหรัฐอเมริกาเขาก็ตอกย้ำว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นดินแดนสำคัญของอินโดแปซิฟิกนะครับฉะนั้นเนี่ยโอ้โหประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยอยู่ในสมการแห่งอำนาจของสหรัฐอเมริกาคือแผ่ไปรอบโลกเลยแล้วจะเสริมพี่เทพไทยนิดนึงนะครับว่านิสัยของอเมริกันแบบนี้ในทางยุทธศาสตร์จริงแล้วเนี่ยมีในสมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแต่ว่าถ้าเราย้อนไปอีกเนี่ยเราก็เห็นสไตล์แบบนี้เขาเรียกว่าลัทธิเอกภาคีนิยมคือชิงเดี่ยวเลยเปิดศึกเดี่ยวนำเลยแล้วคนอื่นเขาค่อยๆตามมาก็ได้ก็ยกตัวอย่างเช่นเราต้นปี 2000 ในสมัยประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะครับอเมริกันถล่มอิรักอัฟกานิสถาน Desert Storm ใช่ครับแต่ในครั้งนั้นเขาขออนุญาตเขาขอผ่านคอนเกรสอะไรมากมายเลยฮะไม่ได้เป็นแบบโดนัลด์ทรัมป์ที่แบบว่ามาแล้วจัดเลยนะตอนนั้นเขามาคุยกันก่อนอันนู้นมันคนมีวินัยไงโดนัลด์ทรัมป์คนบ้าไง
เอ้ยผมพูดว่าคุณป้าเนี่ยแกเข้าไปประเทศแกอีกเปล่าวะ เดี๋ยวก่อน คือ เรา คือ ต้ มั อน งใจ ไม่คือมันจริงๆ คือพูดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ คือคนอเมริกาก็เลือกคนบ้าเป็นผู้นำก็แปลกนะ บางส่วนไม่ใช่ทุก ก็ คน เสียงส่วนใหญ่ละแกได้เป็นไง อ่า คือถ้าหากว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยผมไม่ติดใจนะ ครั้งแรกลองผิดลองถูก คือเป็นประธานาธิบดีมาสมัยหนึ่งแล้วนะครับ แล้วคนว่าเห็นมันบ้าจริงเว้ยบ้าจริงก็คนไม่เลือกใช่ไหมเว้นวรรคไปสมัยหนึ่งพอมาสมัยที่สองเอาเลือกอีกเว้ยแล้วเลือกอีกคุณก็เห็นไง อันนี้เนี่ยที่อาจารย์ว่าเนี่ยเขาที่แสดงเป็นเจ้าโลกเป็นมหาอภิมหาอำนาจโลกเนี่ยนะยุคนี้เนี่ยถ้าพูดแบบเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าการล่าอาณานิคมในยุคดิจิตอลคุณดูเนี่ยมันตีมันขึ้นหมดทุกหัวระแหง แล้วมันสร้างไอ้ฐานทัพหมดทุกภูมิภาค แม้กระทั่งที่อังกฤษมันมีฐานทัพนายกอังกฤษก็บอกว่าไม่ร่วมนะ แต่ว่าถ้าใช้ฐานทัพโอเคให้ได้อะไรเนี่ยแสดงว่าที่มันหาฐานทัพที่นี่ที่จะมันมาเจ้าพังงาใช่ไหมแล้วจะเอาฟิลิปปินส์เจ้าอะไรเงี้ยนี่ผมดูแล้วมันจะครองโลกจริงๆเว้ยไอ้โดนัลด์ทรัมป์อเมริกาล่ะแต่บังเอิญว่าอเมริกาเนี่ยนโยบายเขาเป็นเจ้าโลกก็ครองโลกอยู่แล้วบังเอิญว่าประธานาธิบดีมันเป็นคนบ้าอำนาจแบบโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเบ็ดเสร็จเพราะผมก็บอกโดนัลด์ทรัมป์นะคุณ ยังไง ไอ้รางวัลโนเบลอะไรคุณเนี่ยนะ รางวัลสันติภาพ สันติภาพเนี่ยผมว่าได้ดัมเบลแหละไม่มีทางหรอกแล้วคุณไปตี เอางี้เขาไม่หวัง ผมไม่หวังแล้วนะ ผมไม่หวังแล้ว ผมว่าเลิกแล้วผมก็ดูผมก็อ่านเกมนะผมก็คิดว่าคงแห้วไปแล้วจบแล้วเอวังก็มีด้วยประการชนีแล้วแต่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนคุณผู้ชมครับ ออกแถลงการยืนยันว่ามีพลเมืองชาวจีนเสียชีวิต1 คนจากเหตุการณ์ความขัดแย้งที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นในประเทศอิหร่านอย่างไรก็ตามนะครับทางการไม่ได้ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุหรือสถานที่เสียชีวิตที่แน่ชัดของชาวจีนคนนี้นะครับโดยรัฐบาลจีนได้ดำเนินการอพยพพลเมืองออกจากอิหร่านแล้วมากกว่า 3,000 คนนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับประเทศไทยที่เราวางแผนเหมือนกันว่าจะอพยพคนไทยออกจากในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนะครับส่วนท่าทีของจีนและรัสเซียนะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารอยเตอร์เช่นเดียวกันฮะสำนักข่าวเนี่ยรายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนออกแถลงการถึงเหตุการณ์นี้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดยิงในทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายอีกทั้งสำนักข่าวของจีนก็รายงานว่านายหวังอี้นั่นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้โทรศัพท์หารือกับนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียโดยระบุว่าการโจมตีและสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านรวมถึงการพยายามในการเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ด้านนายลาฟรอฟของรัสเซียก็เห็นด้วยนะครับและมีจุดยืนเดียวกันกับจีนคือมองเป็นการเข้าไปแทรกแซงเสถียรภาพของประเทศกลุ่มตะวันออกกลางของสหรัฐตรงนี้แหละครับเกิดคำถามว่าจีนรัสเซียหรือประเทศไหนก็แล้วแต่จะแถลงเข้าไปร่วมกับความขัดแย้งครั้งนี้หรือไม่อาจารย์ดุลยภาคคิดว่าจะมีไหมหลังจากนี้ ผมว่าก็มีแนวโน้มนะครับเพราะตอนนี้พลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังรุ่งโรจน์ในทางยุทธศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นผู้ได้เปรียบระยะแรกๆในการทำสงครามโดยธรรมชาติการถ่วงดุลอำนาจเนี่ยจีนกับรัสเซียจะต้องจับมือกันเพื่อต่อต้านความเป็นหนึ่งทางการเมืองโลกของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับแล้วว่าถ้าปล่อยให้ระบอบในเตหะรานเนี่ยนะครับมีอันต้องเป็นไปหรือว่าพื้นที่ของอิหร่านเนี่ยเสียจุดยุทธศาสตร์หลายจุดไปให้สหรัฐเข้าควบคุมผมว่าหลายประเทศก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นประเทศรัสเซียนะครับถ้าเผื่อว่าอิหร่านเนี่ยกลายเป็นเขตอิทธิพลของสหรัฐเนี่ยรัสเซียยุ่งเลยนะครับเพราะว่าขึ้นมานิดนึงจะเป็นเติร์กเมนิสถานนะครับแล้วก็เข้าไปในเชชเนียซึ่งรัสเซียจะได้รัสเซียจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าถ้ารัสเซียอยากจะให้พรมแดนด้านใต้ของตัวเองเนี่ยปลอดภัยมั่นคงขึ้นรัสเซียจะต้องช่วยอิหร่านแล้วมันมีเส้นทางลับก็คือเส้นทางลับคุณผู้ชมจำคีย์เวิร์ดนี้เส้นทางลับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับ YouTube ในเทโรดิจิทัลนะ Facebook ถกไม่เถียงนะครับสั้นๆนิดเดียวคุณเทพไทยครับแนวคิดที่คุณอะไรนะคุณจะแบบว่าดัดหลังภูมิใจไทยคือยังไงฮะเอาสั้นๆนิดเดียวฮะเปล่าผมเห็นภูมิใจไทยซ่ามากผมก็แก้เผ็ดภูมิใจไทยบ้างแก้เผ็ดเลยใช่ไหมแล้วแก้ได้ไหมโอเคก็อยู่ที่พักเขาโอเคแก้ได้ไม่ได้แก้อย่างไรไปต่อกันในออนไลน์นะครับสำหรับทีวีขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับดีครับ
ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Androidอยากมีบ้าน หลายคนมองผ่านๆเข้าใจว่าผมเปิดร้านขายของชำแต่เรา โชว์ไว เราโชว์เคสนะฮะสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราหลาย ๆ ท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับนี่ยกตัวอย่างมาขอบคุณมาก แล้วคุณให้ผมพูดซะแบบโอ้โหเหงือกแห้งเลยคุณอะอะไรอะเนี่ยเข้ามาแล้วยังเสียงเข้ายังทีมงานบอกว่าเสียงเข้าแล้วผมก็เลยพูดเต็มที่เลยขายของเลยแต่คุณบอกว่าพี่ค้าเสียงยังไม่เข้าตกลงเสียงเข้ายังครับช่วยทักมาหน่อยได้ไหมฮะช่วยทักมาหน่อยกด1ได้ไหมฮะถ้าได้ยินเสียงผมตอนนี้กด1ได้ไหมครับรบกวนหน่อยฮะรบกวนหน่อยครับกด1หน่อยครับกด1นะฮะยังไม่มานะฮะแสดงว่ายังไม่เข้ากด1นิดนึงนะฮะโอเค เดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะฮะได้จัดเตรียมร้านโชว์หวยของเรา พี่เทพไทยมารายการเราบ่อยอาจารย์ดุลยภาคไม่ได้มาตั้งแต่ที่เรามาอยู่ที่ช่องวันอาจารย์ยังไม่ได้มา อันนี้ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับกด1ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ ได้ยินแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงเราได้ยินเสียงเราแล้วครับ โอเค เอาอย่างนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะหลายท่านที่สนับสนุนรายการถกไม่เถียงของเราก็ต้องขอบคุณนะครับไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นร้านโชว์หวยต่างๆนะครับแต่อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆหลายๆอย่างนะมันอยู่ในรายการจริงๆฮะของดีจริงๆนะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์หลายท่านนะครับเนี่ยอาจารย์ดุลยภาคนี่ก็เราคุยกันเรื่องของกัมพูชา ครับผม ค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้ เยอะๆครับ ถูกต้องไหมครับซึ่ง คุยจนอุนเซนรู้จักแล้ว คุณเทนรู้จักแล้ว สนิทเนี่ย คุณเทนรู้จัก ถามข่าวผมดู ใช่ไหม ว่าอาจารย์ดุลภาคนี่เมื่อไหร่จะไปพนมเปญหน่อย เดี๋ยวก่อนแล้วคุณไปคุยกับคุณเซนตอนไหน ผมก็โทรคุยกับอุนเซนพักพวกกัน อ๋อเหรอ ไม่รู้จักกัน คุณคุยกับคุณเซนเหรอสมัยคุณเซน ใช่ คุ ก็ ยกับ ถามว่าคุณเทพไทยคุณรู้จักอาจารย์นั่นไหมอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์อาจารย์อะไรอ่ะอาจารย์ดุลภาค ดุลภาค ดุลภาคอะไรเนี่ย จริงเปล่า นั่นแหละนำบุญปรีชารัตน์หรือเปล่าใช่พอสบายดีไม่อยากให้เชิญไปพนมเปญหน่อย ไปหน่อยไหมอาจารย์ โอ้ไม่เป็นไร เชิญไปคุณเชิญไปคือตอนนี้คือเราก็ประมาทไม่ได้นะฮะทางด้านของชายแดนใช่ไหมอาจารย์ ใช่ครับ เราก็ยังต้องเฝ้าระวัง แล้วก็เมื่อไม่กี่วันป่ะฮะที่เราทหารของเราเสียขาไป ใช่ อี ครับ ก ใช่ครับ จากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วจริงๆเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะฮะก็ต้องดูนะฮะเดี๋ยวรัฐบาลใหม่ตกลงยังไง เราก็ยังไม่แน่ใจนะว่าสรุปแล้วเนี่ยคือตกลงจะมีใครร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาล คุณต้องยึดแนวเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์เลยคันนี้ แนวเดียว เขมรเนี่ย อ๋อ อุ้มเลย ไปอุ้มเซนมา เราก็ไม่รู้อุ้มหรือไม่รู้ ไปอุ้มมาได้ก็เราเรียนแบบอเมริกาไง ถ้ามันด่าไทยแล้วคุณไปอุ้มเวเนซุเอลาแล้วผมไปอุ้มมุนเซนไม่ได้ไง โทษนะพี่เทพไทยอาจารย์เราใหญ่ไม่พอเอาพูดตรงๆเราใหญ่ไม่พอ อันนั้นเขาใหญ่จริงเขาใหญ่ระดับโลกอ่ะเขามาหาอำนาจโลกอ่ะเขาอยากทำอะไรก็ทำอ่ะนึกออกป่ะอ้วอยากทำอย่างนี้มึงจะทำไม อย่าง มันจะเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ ก็จบไปเรากลับมาขายของเราดีกว่า โอเคเอา เนี่ยอย่างน้ำปลาอย่างหรืออาจารย์ทำกับข้าวไหมฮะ บางครั้งเหมือนกันครับบางครั้งทำครับ อาจารย์ทำใช่ไหม ทำครับ คือวันนี้ผมมีของดีจากยังไม่เข้ามาเหรอสปอนเซอร์ของดีที่จะช่วยคุณในการปรุงอาหารจริงๆอาจารย์ยังไม่เคยได้ล็อตนี้ ครับ อาจารย์ยังไม่เคยได้เดี๋ยวน้องมาอันนี้ไม่มีขอบใจ มาอย่าดม อย่าดมก่อนอย่าดมก่อน ดมได้เลยอาจารย์ถ้าเป็นลมนะดมได้ แล้วพี่เทพไทยไม่ทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหมไม่ทำกับข้าวอยู่แล้วใช่ไหมแต่มีคนทำให้ไหม ทำเจียวไข่อยู่ไข่เจียว งั้นเดี๋ยวผมมีของดีให้ อะไร ของดีที่จะช่วย น้ำ ใน ปลา การทำรสอาหารให้อร่อย เพราะถ้าเจียวไข่ใส่น้ำปลา ใส่แม็กกี้ก็ได้ จัดไปแต่ผมมีเด็ดกว่านั้นอีก อะไร จริงๆเด็ดหลายอย่างแหละตรงเนี้ยน้ำปลาก็เด็ดของผมก็เด็ดหมดแหละโอเคพร้อมอย่างทีมงานเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเราจะเข้าสู่รายการต่อแล้วนะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อวิเคราะห์กันต่อมา กลับมากันต่อนะครับผมไปเทียนในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะฮะยังอยู่กับนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์นะครับรวมถึงคุณเทพไทยเสนพงศ์ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับและอดีตสส
นะฮะของทางภาคใต้ก็คือนครศรีธรรมราชนะครับแล้วผันตัวเองมาเป็นนักการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะฮะไม่เอาแล้วกับการเป็นนักการเมืองขอวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกพรรคทุกคนไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้เข้าข้างใครแต่ขอเข้าข้างความถูกต้องความเป็นกลางเป็นกลางจริงหรือไม่จริงคุณผู้ชมก็กลางจริงคอมเมนต์เข้ามาจังกลางใจใครก็อีกเรื่องหนึงแต่ว่าเป็นกลางแล้วนอกเหนือจากการวิเคราะห์การเมืองแล้วนะครับยังเป็นผู้ทำนายทายทักมองการไกลแล้วก็ทำนายฟันธงในหลาย ๆ เรื่องจนเป็นที่มาของเจ้าตำหนักสำนักตำหนักอะไรนะเทพไทยไข่กระดกนะครับคุณผู้ชมคือไม่คือเราเห็นว่าคือมีคนเขาเรียกว่าอะไรเชี่ยวชาญทางด้านสาขาอาชีพเยอะใช่ไหมประวัติศาสตร์ก็มีนิติศาสตร์ก็มีใช่ไหมภูมิศาสตร์ก็มีอะไรเงี้ยนะผมก็เลยเอาประเภทโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ก็มาใช้ไงเพื่อที่จะได้บาลานซ์กับพวกฝ่ายนิติศาสตร์ฝ่ายรัฐศาสตร์ไงโอเคโอเคบาลานซ์กันนะบาลานซ์กันคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ร่วมกันโหวตหน่อยนะครับเราถามว่าคุณคิดว่าแนวโน้มที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3มีหรือไม่นะครับมีแนวโน้มไม่มีแนวโน้มไม่แน่ใจโหวตเข้ามาหน่อยนะครับผู้ชมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมค้างอยู่กับอาจารย์ดุริภาคใช่ไหมฮะที่พูดคุยกันต่อเมื่อสักครู่นี้ที่ผมถามว่าจีนกับรัสเซียนะมีโอกาสที่จะเข้ามามีส่วนร่วมหรือประเทศอื่นๆที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับความขัดแย้งในครั้งนี้หรือไม่แล้วอาจารย์ก็วิเคราะห์กันไปวิเคราะห์กันมาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ถูกต้องไหมฮะครับใช่แล้วยังไงกันต่ออาจารย์ผมว่าก็ต้องรอดูนะครับคือตอนนี้รัสเซียกำลังติดหล่มสงครามกับยูเครนอยู่ก็หลายปีแล้วพลังทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียก็ถดถอยลงไปในหลายๆแนวรบย่อยๆของสมรภูมิยูเครนแล้วในแนวรบที่ตะวันออกกลางรัสเซียก็แฝงฝังอิทธิพลไว้กับระบอบอัสซัสในซีเรียนะครับแล้วก็เป็นแนวร่วมกับอิหร่านด้วยแต่ว่าระบอบอัสซัสเนี่ยก็พังคลืนทลายลงไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นอิทธิพลของรัสเซียที่ปักหมุดในตะวันออกกลางเนี่ยความเข้มข้นก็จะลดน้อยลงก็เหลือไว้กับอิหร่านอย่างเดียวทีนี้ว่าถ้าอิหร่านเนี่ยมีอันจะต้องนะครับได้รับอันตรายจากการบุกโจมตีจากสหรัฐและก็อิสราเอลผมคิดว่ารัสเซียจะอยู่เฉยไม่ได้รัสเซียอาจจะต้องแบ่งกำลังบางส่วนแทรกซึมเข้ามาช่วยเหลือระบอบในเตหะรานซึ่งถ้าเราดูแผนที่ทางภูมิรัฐศาสตร์เราจะเห็นว่ามันมีติ่งดินแดนของรัสเซียเนี่ยตรงเขตเชเชเนียเนี่ยยื่นลึกเข้ามาแล้วก็ติดกับภูมิภาคคอเคซัสจอร์เจียอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจันนะครับถ้าเผื่อว่ากองกำลังรัสเซียเนี่ยหลุดเข้ามาสมมุติว่าหลุดเข้ามาแถวตรงอาเซอร์ไบจานริมทะเลสาบแคสเปียนมันไหลลงมาอิหร่านได้เลยใช่ไหมครับขณะเดียวกันเนี่ยกำลังพลของรัสเซียลำเลียงทางเรือลงมาที่ทะเลสาบแคสเปียนบางทีก็สามารถเข้ามาเติร์กเมนิสถานแล้วเข้าอิหร่านได้อีกนะครับผมก็เลยคิดว่ารัฐในเอเชียกลางกับคอเคซัสบางส่วนเนี่ยจะกลายเป็นสะพานเชื่อมสำคัญที่ทำให้กองกำลังลับๆของรัสเซียเข้ามาตามเส้นทางลับๆโดยเฉพาะในแนวทะเลสาบแคสเปียนเข้ามาที่ภาคเหนือของอิหร่านแล้วไม่ไกลก็จะถึงเตหะรานเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ารัสเซียจะมีสมรรถนะอย่างพอเพียงที่จะโถมกำลังลงมามากมายในการช่วยอิหร่านได้อย่างเต็มพิกัดนะครับเพราะว่ารัสเซียก็ถูกลากเข้าไปติดลมในสงครามยูเครนนะครับฉะนั้นเนี่ยพลังของรัสเซียอาจจะเข้ามาช่วยแต่อาจจะไม่พอเพียงในการส่งผลให้อิหร่านเนี่ยเอาชนะสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลได้นะครับแล้วจีนนะฮะจีนผมคิดว่ายังดูสถานการณ์ไปก่อนเพราะว่าอิหร่านนั้นเนี่ยอยู่ไกลจากเขตอิทธิพลของจีนคือเมื่อเทียบกับรัสเซียจะอ่อนไหวในเรื่องของอิหร่านมากกว่าแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกาอิสราเอลแล้วก็อิหร่านเนี่ยคู่ขนานกันไปก็จะมีสงครามระหว่างอัฟกานิสถานแล้วก็ปากีสถานด้วยซึ่งโจทย์อัฟกานิสถานกับปากีสถานเนี่ยเกี่ยวข้องกับจีนแล้วก็อินเดียใช่ไหมครับเพราะว่าจีนเองเนี่ยก็สนิทสนมกับปากีสถานแล้วดินแดนบางส่วนของอัฟกานิสถานเนี่ยมันจะมีติ่งเล็กๆยื่นเข้าไปในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยซึ่งจีนจะอ่อนไหวกับ2เคสนี้มากกว่าคืออัฟกานิสถานกับปากีสถานมากกว่าอิหร่านแต่ในเมื่อสมมติฐานของผมเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้สงครามใหญ่ในภูมิภาคในทวีปเอเชียเนี่ยมันเป็นอิหร่านอัฟกานิสถานปากีสถานต่อเรียงประกบกันนะครับผมคิดว่าเนี่ยเป็นกลุ่มก้อนที่จะทำให้ดึงทั้งจีนแล้วก็ทั้งรัสเซียเข้ามาต่อรบด้วยกับสหรัฐอเมริกาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับครับอย่างนี้จีนมันคือไม่เราในฐานะลูกหลานจีนผมลูกหลานจีนเนี่ยจีนไหหลำมาผมอะย่าผมจีนไหหลำคือโดยพื้นฐานคนจีนเขาก็ไม่ค่อยบู๊อยู่แล้วคนโดยนิสัยพื้นฐานคนจีนนะโดยเขาก็ค้าขายไม่บู๊ไม่ทะเลาะกับใครอะไรที่ไม่เหลือบากกว่าแดงเขาก็ไม่ทะเลาะหรอก
แต่ผิดกับปูตินนะผิดกับรัสเซียบุกไม่หยุดเข้าไปยุ่งแต่ว่าบังเอิญแบบอาจารย์ว่ารัสเซียตอนนี้มันติดกับใช่แล้วไงตัวเองก็เอาตัวไม่ค่อยรอดอยู่แล้วใช่ไหมยูเครนก็ถล่มอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยเขาก็เงียบไปแต่ว่าจีนเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงหรือไม่กระทบผลประโยชน์เขาหรือไม่อเมริกาไม่มารุกรานไม่มาเหยียบจมูกเขาเนี่ยเขาก็จะ สงวนท่าที สงวนท่าทีเขาก็จะก็เคเตือนใช่ไหมแสดงแถลงการอะไรแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยไอ้ประเภทที่ยกหนุนเอาทหารไปบุกด้วยไปช่วยรบอะไรเนี่ยนะส่งอาวุธไปให้เนี่ยจีนจะไม่ค่อยมีแบบนั้นอันนี้มันได้โอกาสของไอ้อเมริกาเนี่ยตอนนี้นะมีคนวิเคราะห์ว่าหนึ่งที่มันได้ประโยชน์นะสงครามครั้งนี้นะมันได้ขายอาวุธอาวุธมันได้ขายด้วยเพราะอาวุธทั้งหมดเนี่ยคุณดูดิของมันทั้งนั้นนะโดยในโลกนี้ที่รบกันอะไรกันเนี่ยนี่นะสองเนี่ยอันนี้ผิดตูไม่รู้นะไอ้โดนัลด์ทรัมป์อย่ามาโกรธผมนะผมวิเคราะห์ไปตามที่เขาว่า โอเค สองนี่เขาบอกว่าดีนี่มันมาบุกตะวันออกกลางแล้วมันก็รู้ไงว่าฮอร์มุซอะไรของคุณที่เขาปิดแล้วน้ำมันมันขึ้นราคานะมันเอาน้ำมันเวเนซุเอลาไปเต็มอิ่มแล้วขึ้นราคามันก็ได้ขายอีกไงใช่ไหมมันก็ได้ขายเพราะน้ำมันมันเต็มกระต๊อกแล้วมันตอนไปบุกเวเนซุเอลามันก็ไปเอาน้ำมันมาเขาไงใช่ไหมพอน้ำมันแพงมันก็ได้ขายอีกได้หลายต่อต้องโอ้โหไอ้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดมาผมจะไปอเมริกาอยู่อ่ะมีสิทธิ์จะคุณได้วีซ่ายังผมได้แล้วนะที่ผมจะไปอยู่นี่เดี๋ยวเขาจะตรวจนะโซเชียลมีเดียของคุณแล้วว่าโจมตีสารอะไรยังไงมีทัศนคติไม่ดีกับโดนัลด์ทรัมป์จะยุ่งเลยผมว่ารอสมัยหน้าเขาเปลี่ยนอยู่แล้วมันจอบตกอยู่แล้วผมก็ไปสมัยหน้าก็ได้ไปอีก2 ปีกว่าผมทนได้ผมก็ไปจริงๆเขาก็มีรัฐธรรมนูญที่ freedom of speech นะสามารถที่จะพูดถูกต้องไหมฮะมีสิทธิ์ที่จะพูดอยู่แล้วมีสิทธิแสดงความคิดเห็นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ว่าคุณยุ้ยผมเนี่ยผมไม่ได้ยุคุณยุ้ยข้าวลกข้าวโพงเนี่ยคุณน่ะเดี๋ยวไปถึงแล้วเขาแม่ข้าวแล้วก็เว้งกลับมานั่งเครื่องบินตั้งหลายชั่วโมงนะกว่าจะถึงอ่ะนาจิตตังครับแต่ละคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างยกตัวอย่างเช่นสวมาร์ควอร์เนอร์ซึ่งท่านเป็นสวของพรรคเดโมแครตนะฮะซึ่งเป็นพรรคตรงข้ามพรรครีพับลิกันนะอีกพรรคหนึ่งนะก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับแผนระยะยาวของโดนัลด์ทรัมป์ต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับโดยตั้งคำถามสำคัญว่าหลังจากกำจัดผู้นำอิหร่านไปแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรล่ะมันเป็นคำถามที่ดีมากนะแล้วไงคุณกำจัดเขาแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อฮะคือปล่อยให้เขาอิหร่านดำเนินการตั้งรัฐบาลขึ้นมาเองหรือยังไงหรือคุณจะมีส่วนร่วมกับการตั้งระบอบใหม่หรือยังไงอาจารย์คิดว่ายังไงขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอกำจัดแล้วผู้นำแล้วยังไงเขาจะยังไงต่อของสหรัฐผมคิดว่าก็ต้องดันรัฐบาลใหม่ของอิหร่านที่สร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาเอางี้เอาพวกคือถ้าแปลภาษาง่ายๆที่อาจารย์เฉลิมภาคคือไงเอาพวกมาต้องเป็นพวกสหรัฐบ้างเอาพวกมานะครับเพราะว่าก็มีม็อบมีประชาชนอิหร่านเนี่ยออกมาประท้วงต่อต้านผู้นำสูงสุดก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วเมื่อผู้นำสูงสุดถูกปลิดชีพไปนะครับขบวนการม็อบเหล่านี้ก็เฮโลกันเลยดีใจกันใหญ่นะครับแล้วก็ชื่นชมสหรัฐอเมริกาเรามีเสียงไหมเรามีเสียงบางช่วงบางตอนของมีนะมีผู้คนมีภาพที่เขาไปที่แสดงความยินดีด้วยแล้วที่ประท้วงด้วยคือ2 ฝั่งใช่2 ฝั่งในประเทศอิหร่านเองนะฮะมีไหมรู้สึกจะมีนะถามน้องโบหน่อยเมื่อกี้น้องโบบอกว่ามีโอเคต่อครับก็ต้องดึงขั้วที่เกลียดชังนะครับผู้นำจิตวิญญาณของอิหร่านเนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกาคือต้องบอกพี่ทินแล้วก็พี่เทพไทยนิดนึงว่าเท่าที่ผมตามดูประวัติศาสตร์การทูตนะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอิหร่านเนี่ยมันไม่ค่อยสู้ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเช่นในยุคสงครามเย็นเนี่ยนะครับซึ่งมีการปฏิวัติอิหร่านโดยโคเมนีก็มีการจับนักการทูตนะครับสหรัฐอเมริกามาเป็นตัวประกันใช่ไหมครับแล้วในสำนวนโวหารของสหรัฐอเมริกาก็มักจะบอกว่าอิหร่านเนี่ยเป็นรัฐอันตพาลอยู่เนืองๆนะมันไม่ใช่ยุคโดนัลด์ทรัมป์นะครับก่อนหน้านี้นี่ก็หลายยุคเลยเขาครองมา47 ปีอ่ะใช่ครับใช่ครับก็เลยมองว่าระบอบในเตหะรานเป็นระบอบของรัฐอันตพาลซึ่งในระเบียบโลกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็คิดว่ามีความชอบธรรมที่จะเข้ามาร่วมพลังกับประชาชนที่รักประชาธิปไตยชาวอิหร่านบางกลุ่มในการโค่นล้มนะครับระบอบผู้นำจิตวิญญาณที่เขาบอกว่าเป็นเผด็จการแบบเทวาธิปัตย์นะครับแล้วก็สถาปนาระบอบหุ่นเชิดขึ้นมาผมคิดว่านี่คือสไตล์ของยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับคืออเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าคือทุกประเทศมันจะมี2 ขั้วมันจะมี2 ฝ่ายการนี้ในเตหะรานในอิหร่านเนี่ยของ
ผู้นำสูงสุดของกลุ่มนี้นะที่เขาโค่นล้มไปเนี่ยแน่นอนที่สุดแหละว่าเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ต้องทำลาย มันก็มีพวกฝ่ายค้าน ใช่ ไหม ใช่ ที่มาชัยโยหิ้วกันอยู่เนี่ยมากุฎราชกุมารอะไรเนี่ยนะอีกคนนึงอีกในระบบกษัตริย์เก่านี่เขาอยู่นะ ที่ลี้ภัยออกไป ที่ลี้ภัยไปก็อเมริกาก็หนุนพวกนี้ขึ้นมาไงอุปโลกก็ทำพวกนี้ขึ้นมาปั้นขึ้นนี้มาอยู่เบื้องหลังพวกนี้ขึ้นมาก็ได้ครอบครองโดยเบ็ดเสร็จก็เหมือนกับอะไรก็เหมือนกับเพื่อนของอาจารย์ดุลยภาคไงฮุนเซนไง โค่นฮุนเซนลงก็ไปดันสมรังสีไงหรือจักรวุฒิไง ผมไม่ได้เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนต่างกัน ผมไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เป็นคู่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นคอมเมนต์ด้วยกันโอเคไม่เป็นไรก็รู้จักกันนะผมจะ แต่เพื่อนคุณเทพไทยมากกว่าคุณฮุนเซนเพราะคุณบอกว่าคุณต่อสายคุณฮุนเซนได้ตลอดเวลา ใช่เพื่อนผมแต่ว่าในพรรคพวกเขาอย่าไปเป็นพรรคพวกอาจารย์ดุลยภาคคือแบบเนี้ยใช่ไหมคือถ้าพอโค่นอุนเทนลงได้ใช่ไหมเราก็หนุนใครก็หนุนจักราวุธใช่ไหมหรือไม่ก็จะหนุนสำนักสีหรือว่าโอเคเอาประเทศใกล้ชิดไทยหน่อยเอาไทยก่อกงเอาเตียบันอะไรเงี้ยของโดนัลด์ทรัมป์ก็เหมือนกันรอบนี้เนี่ยมันโค่นไอ้เคนาคาเมนีร่วงแล้วเนี่ยนะก็มันมีอยู่แล้วพวกผู้นำฝ่ายค้านเขาที่เคลื่อนไหวอยู่เยอะๆแล้วก็ว่าอาจจะเอาระบบของมกุฎราชกุมารมาอีกก็ได้ก็สร้างประชาธิปไตยที่มันอยู่ที่เขามองว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อย่างไรได้เปรียบอย่างไรในการตั้ง คือที่พี่เทพไทยพูดเนี่ยน่าสนใจ เพราะว่าถ้าย้อนไปดูประวัติศาสตร์การทูตสหรัฐอเมริกาเคยมีความสัมพันธ์กับกษัตริย์ชาปาลวีของอิหร่าน แต่ว่าก็ถูกหักโค่นด้วยการปฏิวัติของโคเมนีซึ่งสหรัฐอเมริกาก็ไม่พอใจมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่ามาวันนี้มังกุฎราชกุมารที่เป็นสายพระโลหิตของกษัตริย์ชาปาลวีเนี่ยยังดำรงพระชนชีพอยู่ก็คิดว่าน่าจะถูกเชิดนะครับถูกชูขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับร่วมกับกลุ่มก้อนการเมืองอื่นๆที่สัมพันธ์กับผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกานะครับสุดท้ายก็คือก็ต้องดูว่าได้ประโยชน์ตรงไหนสูงสุดนะครับสำหรับเพราะเขาก็อ้างว่าคือเพื่อปกป้องชาวอเมริกันจากภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ถูกต้องไหมครับในการที่จะทำพวกนิวเคลียร์ ใช่ครับแล้วก็อ้างความชอบธรรมว่าเนี่ยคือการเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยเสรีนิยมเต็มใบมากขึ้นในอิหร่าน ส่วนอีกคนนึงนะครับที่มีรายงานข่าวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่อิหร่านครั้งนี้เนี่ยทำให้ผู้นำอย่างคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือเกิดความกังวลเฮ้ยทำไมกลัวโดนัลด์ทรัมป์จะมาด้วยอิหร่านไปแล้วเราจะยังไงต่อก็เลยอาจจะนำมาสู่การสะสมหรือเตรียมใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันตัวเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนทั้งสองท่านมองประเด็นนี้คิมจองอึนเนี่ยผมจะคุยมันไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะผมจะบอกคิมจองอึนนะคุณถ้าคุณจะต้านอเมริกาถ้ามันจะเอานะคุณสู้ไม่ได้หรอกพูดจริงๆนะผมไม่ได้เข้าถือหางอเมริกานะแต่ว่าโอ้มันใหญ่จริงๆมันเจ้าโลกจริงๆคำว่าเจ้าโลกเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วมันใหญ่ที่สุดแค่ไหนแล้วมันสำคัญแค่ไหนถ้ามันก็ไม่ได้เจ้าโลกหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไอ้คิมจองอึนเนี่ยนะผมว่านะทำยึกยักนะแต่ว่าถ้าหากว่าอเมริกามันเขาเรียกว่าอะไรมันตั้งเป้าที่จะล่อนะเรียบร้อยแต่ผมว่ายากนะเพราะมีจีนอยู่โอเคจีนแผ่นดินใหญ่อยู่คุณจะไปทำอย่างนั้นทำไมกลัวลูกกระสุนฉลับไปจีนไม่ผมว่าจีนความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือเขาก็ต้องเป็นแฟนมากกว่าอันนี้ผมว่าอาจจะต้องถามไม่ก็เป็นไปได้แต่ว่าอเมริกาเนี่ยผมเชื่อเลยนะตอนนี้ผมเห็นปรากฏการณ์หรือว่าปฏิบัติการต่างๆของมันเนี่ยนะโอ้โหคุณดูแป๊บเดียวอย่างไอ้เนี่ยผู้นำอิหร่านเนี่ยคุณดูมันเด็ดไป40 กว่าคนน่ะแสดงว่าอะไรแสดงว่าหน่วยราชการลับของมันเนี่ยนะมันพร้อมฝังตัวอยู่ทุกประเทศในประเทศไทยอย่างเงี้ยคุณดูดิผมว่าประเทศไทยเนี่ยนี่ลูกไก่ในกำมือเลยแหละถ้ามันจะล่อนะถ้ามันจัดการนะผมเข้าใจว่าถ้าจะสามารถที่จะพุ่งเป้าได้แม่นขนาดนี้นะครับในการที่จะโจมตีแล้วก็ทำให้ผู้นำของอิหร่านเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะมันต้องมีคนในเรือเป็นนอนไส้ซึมแน่นอนชี้เป้าบอกว่าตรงไหนอะไรยังไงปึ้งทีเดียวจบเรียบร้อยครับคือผมคิดว่ามีไส้ศึกมีคนในอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งมันเป็นการลงทุนข่าวกรองทางยุทธศาสตร์
ที่มีมานานแล้วของสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลที่ฝังเข้าไปในนะครับกลุ่มรัฐที่เป็นทาร์เก็ตเป้าหมายเป็นภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางนะครับมันเป็นการลงทุนที่สูงมาก ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับใช้กองกำลังพิเศษลักลอบเข้าไป แล้วก็กำหนดนะครับล็อกเป้าหมายขีดวง คือต้องดูรูทีนปฏิบัติของผู้นำสำคัญใช้เวลา นะครับ เป็นปี ในตะวันออกกลางต้อง ปี ใช้เวลาสะสมพอกพูนสร้างคอนเน็กชันแล้วก็บวกกับเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับผมก็คิดว่าเนี่ยคือหมัดเด็ดเลยของค่ายสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนะครับซึ่งมันทำให้เกิดการหวาดหวั่นในเชิงจิตวิทยา ก็อย่างที่พี่เทพไทยว่าเนี่ยผู้นำสูงสุดนะครับคาเมเนอีถูกรอบสังหารไปแล้ว คนใหม่ที่ขึ้นมา แป๊บเดียว ถ้าข่าวเป็นจริงเนี่ยถูกรอบสังหารอีกใช่ไหมครับโอ้โหอันเนี้ยมันเกิดสุญญากาศในอำนาจในระบบการเมืองอิหร่านเลยซึ่งนี่คือความได้เปรียบของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าขอเสริมที่พี่ตินถามนิดนึงเรื่องของเกาหลีเหนือนะครับ คิมจองอึน คือผมมองว่าทั้งอิหร่านและเกาหลีเหนือเนี่ยถูกสหรัฐต่อว่ามานานแล้วว่าเป็นรัฐอันธพาลนะครับคือมีนิสัยเกเรแล้วก็ชอบสะสมอาวุธร้ายแรงนะครับแล้วก็คุกคามต่อระเบียบในภูมิภาคฉะนั้นในเมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มกระทำการต่ออิหร่าน ครับ เกาหลีเหนือซึ่งเป็นรัฐอันธพาลประเภทเดียวกันน่ะก็อยู่ไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับก็คือลนลานนั่นแหละแต่ว่าทีนี้สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอยู่ติดกับจีน ครับ นะครับซึ่งจีนเนี่ยในประวัติศาสตร์นะครับการสงครามที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยกระทำการยับยั้งไม่ให้สหรัฐเนี่ยก้าวเข้ามาล่วงล้ำในพื้นที่แถบนี้มาก ครับ จำได้ใช่ไหมครับในช่วงประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองที่ในพลดักลาสแมคอาร์เธอร์นะครับยกพลสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยยึดหาดอินชอนที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็ต่อรบกับทางทหารเกาหลีเหนือ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจีนถึงก็ต้องยกพลข้ามแม่น้ำยาลูเลย เพื่อบล็อกไม่ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเข้ามากดดันพรมแดนของตัวเองในคาบสมุทรเกาหลีที่ลึกจนเกินไปฉะนั้นครั้งเนี้ยถ้าเกาหลีเหนือถูกกระทำการโดยโดนัลด์ทรัมป์อีกเนี่ยผมว่าจีนคงยอมไม่ได้ และทีนี้ถ้าจีนยอมไม่ได้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วกันว่าจะต้องเผชิญหน้ากับจีนใช่ไหมครับในเขตเอเชียตะวันออกอย่างไรบ้าง 1 2 3 4นะครับแต่ในมุมของผมนะผมคิดว่าจีนมีความน่ากลัวในสายตาสหรัฐแต่ไม่ใช่ว่าเมื่อลบกันแล้วสหรัฐจะพ่ายแพ้จีนนะครับคือผมคิดว่าประสบการณ์ลบอะพี่เทพไทยก็ทราบว่าจีนไม่เคยออกรบนอกบ้านอย่างบ้าระห่ำนะครับแล้วก็อย่างต่อเนื่องทีๆเหมือนที่สหรัฐทำนะครับสหรัฐอเมริกาบุกเกรนาดาบุกเวเนซุเอลาบุกอิรักอัฟกานิสถานลากคอกัดดาฟีขึ้นมาจากลิเบียอะไรทำนองเนี้ยนะครับโอ้โหคือประสบการณ์ของสหรัฐเนี่ยโชคโชนในการทำศึกนอกบ้านและสิ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามเลยก็คือว่าสหรัฐเป็นอภิมหาอำนาจโลกที่วางกำลังทหารไปรอบโลก ผมหมายถึงว่าสหรัฐเอาแผนที่โลกมากางแล้วขีดออกเป็นภูมิภาคทหารต่างๆ แล้วใส่กำลังเข้าไป วางเป็นจุดๆๆๆ วางเป็นจุด ยุทธศาสตร์ ๆ เช่นของประเทศไทยของอินเดียของจีนคาบสมุทรเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยนะครับออสเตรเลียพวกนี้อยู่ในกองบัญชาการยุทธศาสตร์ที่ฮาวายนะครับที่เรียกว่ากองบัญชาการอินโดแปซิฟิกนะครับความสามารถอย่างเงี้ยกองทัพจีนแบ่งได้อย่างนี้ไหมกองทัพรัสเซียแบ่งได้อย่างนี้ไหมกองทัพไทยเรา nothing ในเรื่องนี้นะครับนี่คือความสามารถในการดีพลอยกำลังไปทั่วโลกฉะนั้นเนี่ยแหละคือรากฐานของความเป็นอภิมหาอำนาจโลกผมถึงได้บอกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเข้าไปพัวพันหรือเข้าไปลบในสมรภูมิต่างๆรอบโลกเพราะว่าเขาวางกำลังไว้ทั่วโลกนะครับตรงนี้มาเป็นตัวตอกย้ำรากฐานทางยุทธศาสตร์คืออเมริกาเนี่ยมันคุมทหารแบบที่อาจารย์ดุลภาพว่าเนี่ยมันใช้เวลามันต่อเนื่องมาเป็นเวลาเป็นร้อยปีนะคุณมันครบกับไทยมาครบ200 ปีแล้วนะและเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางอำนาจตามฐานทัพที่ทั่วโลกเนี่ยมันคุมหมดมานานแล้วจีนมันเพิ่ง50 ปีนะมันที่มาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแหละนะ50 ปีแล้วตั้งสงครามนะตั้งสงครามเศรษฐกิจอะผมเชื่ออะผมว่าจีนสู้ได้ แต่ว่าสงครามทางอาวุธเนี่ยผมว่ามันยากนะจีนอะอาวุธของจีนคุณก็รู้เนี่ยประเภทขายเรือดำน้ำไม่มีเครื่องไงขายให้ไทยอ่ะคุณก็เห็นอยู่เนี่ยเอาเครื่องเยอรมันมาขายยังไม่ได้แล้วคุณคิดดูแล้วศักยภาพในการพัฒนาอาวุธมันขนาดไหนอันนี้ไม่ได้บูลลี่จีนนะเรามันกงเดียวกันนะแต่ว่าพูดข้อเท็จจริงไงคุณทินว่าอเมริกาเนี่ยแล้วคุณดูอเมริกาทหารในการหน้ามันดุไงกองเราทหารจีนหน้าจืดไงหน้าแบบก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไงของมันรูดสปาเกตตี้หนุ่มเพชรบุลลี่อะไรอีกแล้วก็ไม่ก็เปรียบเทียบไปเห็นภาพไหมให้เห็นภาพใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหผมว่านะนี่ไม่ได้เชียร์อเมริกานะแต่ว่าผมว่า
มันมาจันด้วยเพราะว่ามันชำนาญมันช่ำชอง มันช่ำชอง มันช่ำชองมันสู้มันไม่ได้ ข้อมูลนิดนึงนะคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวของสหรัฐนะครับก็บอกว่ากลุ่มผู้นำที่มีกลุ่มผู้นำใหม่นะที่มีศักยภาพของอิหร่านเริ่มส่งสัญญาณว่าพร้อมเปิดการเจรจากับสหรัฐหลังจากที่ผู้นำสูงสุดนะครับคาเมเนอีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนถูกสังหารจากการโจมตีของสหรัฐและอิสราเอลนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันกับสื่อว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาจะตกลงที่จะคุยและจะพูดคุยกับผู้นำใหม่ของอิหร่าน การออกมาให้ข่าวแบบนี้นั่นหมายความว่าทำเนียบขาวสหรัฐเองทราบแล้วว่าผู้นำใหม่ของอิหร่านคนถัดไปจะเป็นใคร มันวางแผนแล้วมันวางแผน อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมนะเพื่อให้รู้ว่ามันมีการพูดคุยกัน คุณเชื่อผมการข่าวมันแม่นเลยนะผมเนี่ยมันบูมมันบอมปึ้มแรกนะแล้วก็ไอ้โดนัลด์ทรัมป์มาบอกว่าไอ้ผู้นำสูงสุดเนี่ยตายแล้วนะไอ้ผมยังไม่เชื่อนะตัวผมข่าวมันจิตวิทยาหรือเปล่าสงครามข่าวสารผมไม่เชื่อจริงๆนะพอเช้าขึ้นมาทางการอิหร่านประกาศตายจริงเว้ยโอ้มันแน่นอนว่ะแม่นมากผมยอมรับเลยผมสูงอกเลยว่ะนะครับแต่พี่เทพไทยจะแม่นหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมขออนุญาตอาจารย์ดุริภาสนะฮะเดี๋ยวกลับมาที่การเมืองของไทยนิดนึงนี่อันนี้คือของสหรัฐอิสราเอลนะครับกับตะวันออกกลางเราพอทราบสถานการณ์แล้วก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่วันนี้ขอตัดภาพกลับมาที่การเมืองไทยกันนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้นิดาโพลนะครับมีการเปิดเผยผลสำรวจ4 พรรคร่วมรัฐบาลครับโดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ 23-24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนต่อพรรคกล้าทำในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยพบว่าตัวอย่าง64.35 บอกว่าไม่ควรเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยมีเพียง34.05 ที่อยากให้กล้าทำเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยอันนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้มีชื่อพรรคกล้าทำร่วมรัฐบาลใช่หรือไม่หรือเป็นเครื่องมืออันเนี้ยหรือไอเนี้ยโพเนี่ยเป็นเครื่องมือในการผลักกล้าทำออกไปให้เป็นฝ่ายค้านคุณเทพไทยมองไงครับกับนิดาโพตรงนี้คือนิดาโพผมว่าเขาสอบถามตามกระแสการเมืองไงคือกระแสการเมืองเขาก็เห็นแล้วเนี่ยว่าพรรคภูมิใจไทยจับมือกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วแล้วก็เกินครึ่งอยู่แล้วเรามีพรรคเล็กๆมาร่วมรัฐบาลก็300 เสียงอยู่แล้ว290 กว่าเสียงอยู่แล้วเพราะเวลาไปถามว่าพรรคไหนควรจะร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเขาก็เสพข่าวทุกวันเขาก็เพื่อไทยสูงสุดเปอร์เซ็นต์ไอ้พรรคอื่นจะเป็นอะไรหนึ่งกล้าทำนะกล้าทำก็พรรคภูมิใจไทยก็เคลียร์ออกไปแล้วเขาก็โอกาสที่จะร่วมก็น้อยกระแสความรู้สึกของคนก็น้อยใช่ไหมแล้วพอมาพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิเดชก็บอกว่าพร้อมจะทำฝ่ายค้านหน้าที่ฝ่ายค้านและพรรคประชาชนก็ประกาศอยู่แล้วว่าในรอบนี้เขาไม่ชื่อคุณอนุทินเป็นนายกในรอบที่2เพราะฉะนั้นเนี่ย3 พรรคนี้เนี่ยโอกาสที่จะมาเป็นรัฐบาลร่วมรัฐบาลมันน้อยพอสื่อไปถามปั๊บพอโพลไปถามปั๊บเขาก็โอเคก็โน้มเอียงไปทางเพื่อไทยผลโพลก็เลยออกมาเป็นเช่นนี้แหละก็เข้าใจได้ผมเข้าใจได้ว่าอารมณ์คนมันเนี่ยก่อนที่จะไปสิ่งที่คุณเทพไทยบอกว่าดัดหลังภูมิใจไทยยุทธศาสตร์ดัดหลังภูมิใจไทยก่อนที่จะไปตรงนั้นนะฮะมีอีกพรรคหนึ่งครับพรรคไทยรวมพลังของคุณกังฟูป่านนี้ก็ยังไม่มีวิแววที่รัฐบาลจะเอาหรือไม่จะโอเคไหมจะตกลงเป็นไงอาจจะเป็นเพราะเขาไปแย่งจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่งของภูมิใจไทยหรือเปล่าทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าก็มันฐานประโยชน์มันทับซ้อนไงคือเขาก็ต้องการคุณพอประโยชน์ทับซ้อนพื้นที่มันทับซ้อนมันก็สู้กันมาหนักไงพอสู้มาหนักมันอย่างว่าแล้วก็มันมีบาดแผลยังไม่ตกสะเก็ดมันก็มีความรู้สึกไงเพราะของไทยกังฟูมันอีสานใต้ไงอีสานใต้ก็คือว่าภูมิใจไทยไงภูมิใจไทยฟาดกันมาชนะก็จริงไงแต่ว่าไอ้คนที่ได้รับบาดแผลได้รับสะเก็ดมันก็รู้สึกยังไม่ดีไงมันก็มีความเฉยๆอย่าเพิ่งเอาเข้ามาก่อนนี่ถ้ามันพอแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาใช่ไหมเพราะว่ามันก็เลยทำให้ทางไทยรวมพลังของกังฟูมันก็รอเกอร์อยู่เนี่ยค้างเติ่งอยู่รอขันหมากอยู่ทางนี้ไม่ไปขอสักทีไงไม่ขันหมากหรือเปล่าไม่รู้นั่นน่ะนี่แหละแต่ไทยรวมพลังคือวันนั้นคุณกังฟูก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าหนึ่งในนโยบายหลักๆของพรรคเลยคือการดูแลพ่อแม่พี่น้องชายแดนต่างประเทศที่มีผลกระทบจากกัมพูชาอันนี้สำคัญเพราะเขาบอกยังมีความเดือดร้อนตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดรัฐบาลภูมิใจไทยมีนโยบายในการที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องตรงนี้แล้วก็จัดการเรื่องของกัมพูชาเขาก็ไม่มีปัญหาในการที่จะร่วมแต่ประเด็นคือตอนนี้เขาไม่ขอให้มาร่วมไงเขาจะไม่ขอทางนี้ก็ได้แบะท่าเต็มที่ทางนู้นไม่ขอสักทีใช่ไหมล่ะ
คือเหตุผลที่ไทยกังฟูอธิบายเพื่อจะร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยได้ก็คือว่านโยบายชายแดนเหมือนกันเพราะกังฟูที่มันได้คะแนนมากก็เพราะมันอยู่แต่ชายแดนไงมันเฝ้าแต่ชายแดนไงใช่ไหมล่ะแล้วก็โฟนอินกับทีวีช่องต่างๆ ก็เรื่องชายแดนมันก็เลยได้คะแนนไงไอ้เรื่องอื่นผมไม่ว่านะกระสุนดินดำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดถึงท่าทีเนี่ยมันก็สอดคล้องกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเพราะพรรคภูมิใจไทยมันก็เน้นนโยบายชายแดนเพราะต้องการกระแสชาตินิยมใช่ไหมโหนกระแสชาตินิยมโหนกระแสรักชาติไงก็มีความรู้สึกว่าโอเคมันเหมือนกันอ่ะกากีนังอ่ะ โอเค อย่างนี้อาจารย์ลุยภาคครับมาพูดถึงกัมพูชาต้องอาจารย์ลุยภาคนิดนึงสั้นๆนิดนึงนะครับอาจารย์ลุยภาคคิดว่ากัมพูชาตอนนี้เขาเฝ้าติดตามแล้วเขากำลังวางแผนอะไรหรือเปล่าหลายคนมีการวิเคราะห์ว่าเขาอาจจะใช้เวลาช่วงเนี้ยที่ไทยก็ยังวุ่นวายในเรื่องของการเมืองนะครับตุนอาวุธเสริมกำลังเพราะยังมีความเคลื่อนไหวเรื่องของกำลังในชายแดนอาจารย์วิเคราะห์ยังไงในประเด็นนี้ไทยห้ามประมาทในประเด็นไหนผมว่าไทยก็ห้ามประมาทนะครับเพราะว่าเป้าสูงสุดของกัมพูชาเนี่ยก็คือการเอาดินแดนคืนนะครับคือเขาคิดว่าศึกปะทะรอบล่าสุดประเทศไทยได้เปรียบมากในการควบคุมดินแดนอธิปไตยแล้วระบอบฮุนเซนฮุนมาเน่ก็ต้องไปตอบคำถามกับประชาชนของเขานะครับว่ารัฐบาลมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับในการต่อสู้กับทางประเทศไทยในการทวงคืนดินแดนอันนี้ในมุมคิดของกัมพูชาฉะนั้นเขาก็ต้องสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ซ่อมเส้นทางส่งกำลังบำรุงอะไรต่างๆแต่ว่าระหว่างเนี้ยเขายังไม่กล้าที่จะเปิดศึกอย่างเต็มอัตราศึกนะครับคือขนพยุหโยธาแล้วก็ปะทะกับไทยพรมแดนทางบกราว800กิโลเมตรเลยในหลายๆจุดเขายังไม่กล้าเพราะว่าการปะทะรอบล่าสุดกองทัพเขมรบอบช้ำมากนะครับจำเป็นจะต้องฟื้นฟูพละกำลังแต่ระหว่างเนี้ยสิ่งที่เขาทำก็คือการเดินเกมทางการทูตนะครับฮุนมาเนตพยายามจะเดินสายไปต่างประเทศแล้วพยายามจะไปเอาหลักฐานใหม่ๆจากทางฝรั่งเศสซึ่งเป็นแผนที่หรือเป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ทางเราก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ท่านศรีศักดิ์วงศ์เกตแก้วก็เดินสายทางการทูตไปหาฝรั่งเศสไปยื่นชุดไทยเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกนะครับคือทำอย่างทุกอย่างนะครับกัมพูชาเปิดปฏิบัติการทางการทูตวัฒนธรรมเราก็ทำด้วยเช่นกันนะครับเพื่อไม่ให้กัมพูชาเนี่ยได้เปรียบเราแล้วซึ่งท่านศรีศักดิ์ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็ทำให้อาวุธหมัดเด็ดในช่วงนี้ที่กัมพูชาใช้ออกฤทธิ์เนี่ยมันก็ไม่สำลิดผลสักเท่าไหร่พอมาเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการอาหารก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยยังไงกัมพูชาก็ไม่มีพละกำลังอย่างเหลือล้นที่จะมาสู้กับเราได้เหมือนรอบที่ผ่านมาแต่อย่าประมาทเพราะผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าสบช่องสบโอกาสเนี่ยเขาอาจจะเปิดยุทธภูมิขนาดเล็กได้นะครับเช่นแถวตาเมืองทมใกล้ๆพระวิหารหรือตรงช่องบกแล้วเขาจะสื่อสารสองทางนะครับคือเป็นการลบที่สัมพันธ์กับศิลปะการแสดงของเขาหนึ่งก็คือเขาจะบอกชาวโลกว่าประเทศไทยรังแกเขาอีกแล้วประเทศไทยลุกลานเขาแล้วก็ให้สหประชาชาติเนี่ยเข้ามานะครับแต่ขณะเดียวกันเขาจะบอกกับประชาชนเขาว่าสมเด็จทิบดีฮุนมาเนตสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนเก่งกล้าสามารถแค่ไหนในการสู้รบบัญชาการรบทวงคืนดินแดนจากเสียมนะครับแล้วถ้ารบกันไปรบกันมาเนี่ยเขาอาจจะแปลงสารให้ประชาชนรับรู้ได้ว่าเขาชนะทหารไทยถึงแม้ว่าในภาคพื้นดินเขาอาจจะพ่ายแพ้นะครับแต่เขาจะจำกัดเป็นยุทธภูมิขนาดเล็กเขาจะไม่เปิดศึกในหลาย ๆ จุดเหมือนกับการปะทะรอบล่าสุดที่ผ่านมาครับต้องติดตามกันต่อไปนะฮะคุณผู้ชมกัมพูชานะครับแต่ตัดภาพกลับมาที่กรุงเทพไทยครับเสนอแผนดัดหลังภูมิใจไทยเอาแหละรัฐบาลใหม่เข้ามาก็จะต้องดูแลเรื่องของกัมพูชาก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ของรัฐบาลนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพไทยบอกว่าจะดัดหลังภูมิใจไทยโดยเสนอให้พรรคเพื่อไทยประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยแล้วไปจับมือกับพรรคกล้าทำประกาศว่าจะไม่สนับสนุนคุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกด้วยการงดออกเสียงซึ่งแผนนี้จะทำให้คุณอนุทินได้คะแนนไม่ถึง250เสียงและทำให้รายชื่อของคุณอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ตกไปอันนี้คุณโพสต์อย่างนี้นะอันนี้คือสรุปรวมๆเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นไม่ได้หรอครับคุณเทพไทยถามจริงเหรอที่คุณบอกว่าจะดัดหลังผมเดี๋ยวผมจะคุยกับคุณอนุทินก่อนจะวิเคราะห์เดี๋ยวคุณลองวิเคราะห์หน่อยเดี๋ยวจะเครื่องผมไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะยังไงเสียหนูยังรอเลยดูดิเสียหนูไอ้ที่ผมวิเคราะห์เนี่ยคือสมมุติว่าผมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเป็นตอนนี้เป็นสสอยู่ด้วยแล้วกรณีที่คุณได้รับการเลือกตั้งมา193แล้วคุณเนี่ยแม่ยิงทรนงเหลือเกินรอเลือกได้พอคุณเอาพรรคเพื่อไทยเข้ามาได้ปั๊บคุณก็ตัด
สายสัมพันธ์กับพรรคกล้าทำแล้วคุณก็อ้างคนโน้นคนนี้กระแสข่าวนะไม่ใช่คุณกระแสข่าวก็บอกว่าจะเอาพรรคนั้นจะเอาพรรคนี้แล้วก็เอาคนนั้นก็เป็นรัฐบาลไม่ได้คนนั้นเป็นรัฐมนตรีไม่ได้คนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีได้คุณตั้งกติกาเยอะคุณประเภทรอเลือกได้คราวนี้ถ้าผมเป็นพรรคการเมืองต่างๆนะผมรู้สึกหมั่นไส้ไงหมั่นไส้คุณว่าคุณแหมมันเกินไปมั้งเนี่ยได้มา193คุณพูดขนาดนี้ถ้าได้150คุณไม่ถึงขนาดนี้แล้วมั้งผมก็เลยบอกถ้าผมเป็นพรรคเหล่านี้นะผมจะใช้วิธีการจากที่คุณที่บอกว่ารอเลือกได้เนี่ยผมจะคุณมาชูงกกับผมหมอบคลานมาคุยกับผม อย่างนั้นเลย วิธีการหมอบคลานเลยเหรอมาคุยกับผมยังไงก็คุณไม่นี่คือหลักคิดเหรอครับวิธีคิดของผมว่าต้องทำยังไงให้ภูมิใจไทยเนี่ยหมอบคลานกับเดี๋ยวก่อนนะเขา193เสียงนะ193จะทำให้เขาหมอบคลานมาเลยเจรจาต้องมาเจรจาน่ะเอาอย่างนี้จะต้องมาเจรจาอย่างไรแป๊บหนึ่งฮะขออนุญาตขายของก่อนขายของเดี๋ยวคุณผู้ชมพักเบรกอย่างนี้เลยเหรอคุณจะเขาหมอบเข้ามาเลยแล้วคุณอนุทินอย่าเพิ่งไปไหนนะดูจองนี้แหละจองไว้แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอหมอบขนาดแล้วอาจารย์ดูเลยมากหัวเราะอย่างสนุกสนานกำลังมันเลยใช่ไหมขออนุญาตนะคุณผู้ชมครับขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวตาฟาร์มานะครับอาจารย์ดูภาพบันเทิงเลยมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณจะขนาดนั้นเลยผมไม่เชื่อเขาไม่มันเป็นไปได้ยากผมบอกได้เลยอาจารย์ครับขออนุญาตครับเป็นไปได้ยากผมว่าคุณดมยาดมก่อนดีกว่าก่อนที่จะวิเคราะห์นะฮะแต่วันนี้ชมไอ้ควรนุทินอันนี้คือจากอุ้ยอันโอสถใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอุ้ยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอุ้ยอันโอสถนะครับขอบคุณอุ้ยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวเลยใช่ไหมฮะยาท่าน้ำขาวครับขออนุญาตคุณผู้ชมแป๊บเดียวนะฮะผมขออนุญาตมอบของดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์รายการนะครับไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้จริงๆเลยนะครับขอบคุณนะฮะนี่ฮะยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับมอบให้ทั้ง2ท่านเลยนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับห่านคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอีกอันหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆได้เลยนะครับแอปบ้านๆ by Jam ครับเป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือเจมาร์ทกรุ๊ปครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับทั้งบ้านทั้งคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายด้วยนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีนะฮะและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube Tero Digital นะครับขอบคุณมากๆครับแอปบ้านๆ by Jam เป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ Jmart Group นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะฮะที่บอกว่าทินขายของเก่งนะครับผมอยากให้คุณซื้อของเก่งด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มนะฮะนี่คือสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะฮะทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มนะฮะจริงๆนะฮะสุดคุ้มนะครับขนาดนี้ต้องลองแล้วนะฮะวันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับคุณผู้ชมบอกว่าแจกคุณภูศรีบอกว่าแจกคอนโดไม่ได้แจกคอนโดฮะแจกแอปครับแจกแอป แอปฟรีนะครับแอปฟรีนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้อันนี้ของดีจริงๆครับอยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานน้ำปลาแท้ตาทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูนะครับเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไทย
ทั่วไปเลยนะครับสามารถไปได้เลยนะฮะนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวนะฮะรวมถึงแบบเป็นชุดด้วยใช่ไหมฮะอันนี้ขวดเดี่ยวแล้วมันขาดหายไปขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับนี่คือทิพรสขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันทั้ง4หน้าจอในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดฮะถ้าตอนสั่งซื้อเนี่ยถ้าคุณสนใจนะใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับขายดีฮะโฆษณาเยอะจังเป็นสปอนเซอร์ขอบคุณมากครับถ้าไม่มีสปอนเซอร์เหล่านี้เราไม่สามารถทำรายการได้และไม่มีแขกรับเชิญที่มีคุณภาพอย่างคุณเทพไทยอาจารย์นุริภาคมานั่งรายการได้นะครับต้องขอบคุณจริงๆฮะเราสปอนเซอร์นะครับคุณผู้ชมครับอีกนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวฮะไปที่ Shopee Lazada TikTok รวมถึง Facebook ครับพิมพ์คำว่าชน CHOL ครีมทามือครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับมีแต่น้ำมันหอมระเหยแท้ที่มาจากธรรมชาติเท่านั้นในครีมทามือนะครับที่เป็นสูตรซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยได้นะครับนี่ฮะชนอโรมาทิกเป็นแบรนด์เครื่องหอมนะฮะที่เราขายมาหลายปีแล้วนะครับและส่วนมากผมขายในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอเทียนะครับแล้วก็สยามพารากอนนะฮะรวมถึงเทอร์มินอลด้วยนะฮะ King Power เราก็ขายเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติยอมรับผลิตภัณฑ์ของผมนี่เป็น1ใน50 SKU ประมาณ50กว่า SKU ที่ผมมีนะเป็น1ในนั้นเท่านั้นแต่ว่าเป็นตัวที่เปิดใจง่ายเข้าใจง่ายเพราะมันเป็นครีมทามือที่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ใช้ใครที่เป็นสายอโรมาลองดูนะครับเรามีน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในครีมทามือเท่านั้นฮะราคาเอื้อมถึงได้คุ้มค่าแน่นอนลองเข้าไปดูนะครับ Lazada Shopee นะ TikTok รวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือแล้วไปดูนะครับขอบคุณมากๆครับอย่าเพิ่งรำคาญนะครับไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ครับขอบคุณมากครับต่อพี่เทพไทยตกลงคุณจะดักหลังภูมิใจไทยยังไงคือผมเสนอสูตรอย่างนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีนักวิชาการเสนอสูตรว่ารัฐบาลนะควรจะตั้งรัฐบาลไฟจราจรไฟจราจรความหมายคือแดงส้ม ก็ เขี คื ย อ ว เพื่อไทยแล้วก็มีพรรคประชาชนแล้วก็มีพรรคกล้าทำสวนไปเลยสวนภูมิใจไทยเลยมาก็ตั้งนี้แล้วก็พอตั้งเสร็จแล้วก็ประกาศยุบสภาโดยให้พรรคประชาชนเนี่ยเป็นแกนนำแล้วก็บอกว่าเป็นนายกแล้วก็บอกว่าจะยุบสภาถ้าตั้งเสร็จคราวนี้เนี่ยผมในฐานะนักวิเคราะห์ข้างสนามเนี่ยนะไม่ได้เป็นนักมวยขึ้นชกหรอกเป็นกองเชียร์ผมก็มองว่าไอ้แบบนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพราะหนึ่งเนี่ยนะพรรคประชาชนเนี่ยเขาสัญญากันกับประชาคมกับสาธารณชนไว้แล้วว่าถ้าเขาไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่แย่งจัดตั้งรัฐบาลแน่ใช่ไหมสองถ้ามีพรรคกล้าทำอยู่ด้วยเขาก็ไม่ร่วมอันนี้เพราะฉะนั้น รัฐบาลไฟจราจรเนี่ยมันติด2ข้อนี้มันเป็นไปได้ยากคราวนี้ผมว่าเอาไว้มันง่ายๆตามสูตรในฐานะที่ผมทำการเมืองมา20ปีเนี่ยผมก็คิดว่ามันถ้าจะดัดหลังหรือแก้ผิดพรรคภูมิใจไทยนะวิธีการก็คือคุณต้องคุยกันในพรรค2 พรรคผมขอ2 พรรคเท่านั้นคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าทำโดยพรรคเพื่อไทยบอกว่าถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลก่อนพรรคกล้าทำก็สัญญาว่าถ้าเพื่อไทยถอนแล้วกูไม่เสียบนะเว้ยแล้วมาจับมือกันแล้วก็บอกว่าวันที่ประชุมสภาแล้วเสนอนายอนุทินเป็นนายกเนี่ยทั้ง2 พรรคงดออกเสียงนั่งเฉยๆไม่ต้องแข่งกับใครนั่งงดออกเสียงพอทั้งงดออกเสียงปั๊บเวลาวันประชุมสภาโหวตนายกเขาจะเสนอนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีลงคะแนนกันพอถึงคิวพรรคเพื่อไทยงดออกเสียงนะครับ74 เสียงงดออกเสียงนะครับพอมาถึงพรรคกล้าทำพรรคกล้าทำงดออกเสียง58 เสียงพอมาถึงพรรคประชาชนงดออกเสียงอยู่แล้วเพราะเขาประกาศแล้วเนี่ยเพราะเขาไม่สนับสนุนให้อนุทินเป็นนายกครั้งที่23 พรรคนี้รวมแล้ว250พอ250แล้วยังเหลือพรรคประชาชาติอีกพรรคประชาธิปัตย์อีกพรรคอื่นอีกมันก็เกิน250พอเกิน250คุณอนุทินได้ไม่ถึง250พอไม่ถึง250คุณอนุทินก็เป็นนายกไม่ได้ไงเพราะยังไม่ถึงไงก็เหมือนกับสมัยโหวตพิธาไง
คุณไม่ผ่านคุณก็โหวตไม่ได้พอโหวตไม่ได้คราวนี้ปั๊บเนี่ยต้องโหวตใหม่พอโหวตใหม่พรรคภูมิใจไทยต้องเสนอแคนดิเดตคนที่สอง คนที่สอง คือคุณเสียศักดิ์พอเสนอคุณเสียศักดิ์มาปั๊บคราวนี้สองพรรคคุณก็แล้วแต่คุณจะเลือกว่าจะใช้วิธีการใดจะถ้าจะร่วมรัฐบาลคราวนี้คุณต่อรองได้ง่ายแล้วไหมใช่ไหมต่อรองได้ง่ายเพราะอะไรเพราะถ้าคุณไม่ให้กระทรวงคมนาคมคุณไม่ให้กระทรวงมหาดไทยคุณไม่ให้ผมเป็นรัฐมนตรี3 ส.เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เลยเนี่ยผมไม่โหวตผมงดออกเสียงอีกพองดออกเสียงอีก ก็โดนอีก ก็คุณร่วงอีกไงพอร่วงคุณหมดไงพอหมดปั๊บเนี่ยคราวนี้ถึงคิวพรรคประชาชนพรรคประชาชนก็มี มี สิทธิ์ ความชอบธรรม มี ใน ความ การ ธรรม จัดตั้งรัฐบาลแล้ว ใช่เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกถ้าแก้เผ็ดหักหลังพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคคุณต้องจับมือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าทำเนี่ยให้แข็งส่วนพรรคประชาชนเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วยังไงก็ไม่โหวตอยู่แล้วไงจับมือกัน3 พรรคไม่ได้ผมรับรองเลย เสียงอ่อยทันทีทั้งครูใหญ่ทั้งคุณนั้นทั้งเสียหนู ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ มันต้องอยู่ที่คนคุมประสานงานคนดิวไงอันนี้ต้องคนมีบารมีเชื่อถือกันได้ไงเหมือนอะไรอ่ะเหมือนครั้งหนึ่งที่พลิกขั้วสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์คุณจำได้ไหมล่ะที่พลิกขั้วคุณเนวินได้มาโหวตให้คุณอภิสิทธิ์อันนั้นกำนันสุเทพเป็นผู้จัดการกำนันสุเทพประเภทถึงลูกถึงคนประกบคุณอนุทินบินไปถึงฮ่องกงไปลอนดอนนู่นเจรจากันจนเสร็จน่ะเจรจากันคุณเนวินบอกว่าเอาพรรคภูมิใจตอนนั้นพรรคภูมิใจไทยนะพรรคภูมิใจไทยจะเอามหาดไทยให้ปู่จิ้นเอาไปเลยพรรคภูมิใจไทยจะเอากระทรวงคมนาคมให้โสพลจารัมเอาไปเลยพรรคภูมิใจไทยจะเอากระทรวงพาณิชย์ให้พรทิวานาคาไทยเอาไปเลยคือให้หมดอ่ะแต่นายกต้องโหวตให้เรามันก็จบไงครั้งนี้ก็เหมือนกันครั้งนี้ที่ผมว่าคนที่เหมาะสมแต่บังเอิญเขาไม่มีโอกาสที่จะออกมาดิวมาจัดการไงคือนายใหญ่ไงนายใหญ่ถ้านายใหญ่อยู่ข้างนอกนะผมว่าเกมพลิกนะถ้านายใหญ่อยู่ข้างนอกนายใหญ่เจรจาเพื่อไทยบอกต้องเชื่อนายใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมพรรคกล้าทำผู้กองตรัฐก็เชื่อนายใหญ่อยู่แล้วลูกน้องนายใหญ่เก่านี่ใช่ไหมล่ะ แต่ก็มีคนอยู่ข้างนอกที่อาจจะมีบารมีมากพอที่จะเป็นตัวประสานระหว่างนายใหญ่กับข้างนอกเนี่ยฮะก็คนที่มาเดินเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอันนี้ผมเสนอผมชี้โพรงให้กันรอกไม่ใช่คุณนั่งเอามือเอาเท้าอย่างผู้กองทำนั่งไว้เมื่อไหร่เขาจะมาเชิญเข้าร่วมรัฐบาลเมื่อไหร่จะมาเชิญไม่ใช่มานั่งโอดกรวนอยู่อย่างนี้แล้วก็พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ว่าพอเขาเสนอชื่อไปเพื่อนตีกลับเสนอชื่อเพื่อนตีกลับอย่างเงี้ยคุณไม่มีแต้มต่อเลยคุณไม่มีอะไรต่อรองเลยคุณเอาแบบผมดิแม่น่าจะตั้งผมเป็นที่ปรึกษาบ้างนะผมจะได้จัดการให้เลยผมรับรองเลยถ้าเป็นแบบนี้แต่ผมว่าตามแผนผมว่านะครูใหญ่เสียนหูแกนนำพรรคภูมิใจไทยอยู่ไม่ติดกันแล้วกันนะซึ่งแผนแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่ารัฐบาลไฟจราจรใช่ไหมได้กว่าเยอะง่ายกว่าเยอะมันเป็นไปได้มากกว่าเยอะอันนี้มันสมูทกว่ามันเป็นไปตามวิถีทางตามรัฐธรรมนูญไม่ได้หักใครสง่างามคุณจัดไม่ได้เขาไม่โหวตให้คุณไงไม่คุณมีวงในกับพวกสงครามพรรคนี่ไหมช่วยส่งข่าวมาหน่อยดิหรือว่าเขาดูรายการเราอยู่ดูแม่ไม่รู้อะเดี๋ยวคุณไม่สืบว่าพรรคแกนนำพรรคไหนดูรายการเราบ้างผมจะได้ส่งข่าวไปมีไหมผมว่ามีมันน่าจะมีบ้างนะก็มีดูแหละดูย้อนหลังดูย้อนหลังก็มีทุกพรรคแหละที่เขาดูว่าถ้าหากว่าจะขอคำปรึกษาติดต่อผมไม่ได้ติดต่อผ่านทินไม่คิดค่าไหนหน้าผมไม่เกี่ยวไม่ผ่านคุณจะติดต่อผมไหมผมไม่เกี่ยวเขาติดต่อผมไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาผมไม่ปิดลับโทรศัพท์ไอแนวทางนี้มันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมฟังดูแล้วนี่คือมันต้องหักแบบหักอะไรมันไม่หักอะไรเลยคือเพื่อไทยก็คุยเรียบร้อยแล้วออกแถลงข่าวใหญ่โตอาจารย์เชนจับมือเช็คแฮนด์เรียบร้อยถึงเวลาปุ๊บคุณหักเลยไม่ได้หักคุณก็บอกว่าบังเอิญว่ามวลชนไม่ยอมรับโดยเฉพาะเคถุยเนี่ยนะเค3ถุยไม่ยอมรับมวลชนไม่ยอมรับผมก็ต้องฟังเสียงประชาชนคือเวลาที่จะอธิบายมันมีเหตุผลเสมอใช่ไหมพอไม่ยอมรับก็ขอทบทวนก่อนแต่ว่าลึกๆเพราะอะไรเพราะคุณตีกลับคุณฟิกว่าไอ้คนนี้เปลี่ยนคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาจะไม่เอาอาเจกผมใช่ไหมล่ะจะไม่เอาเฮียสมศักดิ์ผมโครงการวัวโคล้านตัวอะไรเงี้ยจะไม่เอาพิเศษผมอย่างเงี้ยแล้วพวกนี้พิเศษคุณว่าเป็นใครเลขาธิการพรรคอาเจกผมคือใครแคนดิเดตนายกตู้ATMเคลื่อนที่แล้ว
พี่สมศักดิ์ผมอ่ะท่านสมศักดิ์ผมนี่ก็คุมภาคเหนือตั้งเยอะแยะลูกน้องเยอะแยะแล้วคุณจะไม่เอาได้ไง คุณมาแทรกแซงพรรคผมเนี่ยฉะนั้นผมถอนตัว พอถอนตัวนั่งเฉยๆคือถ้าหักนะคือเสนอแข่งสู้ อันนี้หักแข่งสู้เนี่ยถือหักนะ อันนี้ผมไม่แข่งสู้ผมนั่งเฉยๆผมก็ออกเสียงคุณมีปัญญาหาได้ก็หาไปดิ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นสูตรที่คุณเทพไทยพูด เพื่อไทยกับกล้าทำนี่ต้องเหนียวแน่นมากนะ ก็ผมบอกแล้วไง ในการเดิน ต้องจับมือเหนียวแน่น ใการ ถึงไหนถึงกันนะ ไม่จะแทงข้างหลังกันนะไม่เอานะ คือหมายความว่าพรรคเพื่อไทยต้องประกาศชัดว่าถอนตัวออกมา แล้วก็พรรคกล้าทำประกาศชัดว่าไม่เสียบแน่ แล้วไปไหนไปกันจับมือกันมีมติร่วมกันสู้ก็สู้ด้วยกันไอ้แบบเนี้ยผมรับรองได้เลย ว่าพรรคภูมิใจไทยตายยังเขียด ถ้าอย่างเงี้ย ตัวรีบขึ้นมาเลยแหละ ถ้าภูมิใจไทยต้องรีบจัดการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดใช่ไหมอันนี้คือกกตรับรองผลครบทั้งหมดหรือยังอ่ะ ยัง ล่าสุดอ่ะยังใช่ไหม ยังเยอะแยะ ข ยังเพิ่งนับคะแนนเสร็จบางหน่วย ที่ซ่อม ใช่ไหฮะเพราะฉะนั้นต้องรอการรับรองผลให้อย่างเป็นทางการให้ครบถ้วนก่อน ใช่ ถึงจะแต่ตรงนี้มันน่าคิด นักคิดไหมนักคิดผมบอกไงในวิชาผมมีวิชาอยู่บ้าง ไม่ธรรมดา อยู่การเมืองมา 20 ปีมันจะไม่มีวิชามาเลยยังไงต้องวิชาติดตัวบ้างนะดิความรู้ตัวหัวตัวไม่รอดอยู่ ไม่แน่ใจคุณผู้ชมครับ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสูตรนี้ของคุณเทพไทยที่แนะนำมาเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่อย่างไร ผมขออนุญาตพักกองเชียร์แม่ยก หรือกองเชียร์พรรค เชิญ ภู ครั มิ บ ใจไทยอย่ามาโกรธผมนะ อันนี้ผมเสนอเป็นตุ๊กตาเพื่อพิจารณานะผมไม่ได้มีอคติอะไรหรอกกับพวกพรรคภูมิใจไทยหรอกภูมิใจไทยก็เพื่อนผมทั้งนั้นรู้จักกันทั้งนั้นแหละตั้งแต่ครูใหญ่ยันถึงครูน้อยถึงพานโรงรู้จักกันหมด เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าผมเสนอไอเดียให้ถกเถียงกัน ถ้าเขาไปนำไปปฏิบัติก็ถือว่าเป็นวิทยาทานก็แค่นั้นเองเห็นไหม อาจารย์ดุลภาพผมไม่แน่ใจว่าจะวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมตรงนี้ได้หรือเปล่า แต่ผม เสริม ถามนี่ ผมเลย นะ อาจารย์เสริมผมเลย อาจารย์อยากเสริมอะไรไหมข้อที่ จะได้ ข้อที่ ไปด้วยกัน ข้อที่สองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้พรรคไหนที่ฮุนเซนไม่อยากให้ขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล คือผมว่าถ้าดูในสายตาพนมเปญนะครับเขาน่าจะไม่อยากให้สีน้ำเงินขึ้นมานะครับ โอเค คือที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อ 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัฐบาลอนุทินก็มอบไฟเขียวให้กับกองทัพในการจัดการชายแดน แล้วก็ทำศึกกับกัมพูชาเต็มที่ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับกองทัพกัมพูชามากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรัฐบาลชุดก่อนสีแดงนะครับทางมุมมองของพนมเปญก็อาจจะบอกว่าความสัมพันธ์กองทัพพลเรือนเป็นเนื้อเดียวกันหรือไม่อย่างไร แล้วก็เขารู้ไส้รู้พุงกันดีนะครับแล้วก็สมมติฐานของฮุนเซนก็อาจจะมองว่าสีแดงเนี่ยต่อต้านรัฐประหารมาก่อน คนเสื้อแดงก็ต่อต้านบทบาทกองทัพในทางการเมือง ก็ไม่น่าจะเป็นองค์คาพยพเดียวกันระหว่างกองทัพกับพลเรือนเขาก็เลยทิ่มแทงโจมตีเข้ามาในช่วงจังหวะรัฐบาลคุณอุ้งอิงด้วยส่วนหนึ่ง แต่ผมว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เปลี่ยนไปในผลคะแนนของการเลือกตั้ง กลายเป็นว่าสีแดงก็กลายมาเป็นองค์คาพยพหนึ่งซึ่งถ้าไม่นับสูตรของพี่เทพไทยเนี่ยสมมุติว่าคุยกันลงตัวแล้วในการจัดตั้งรัฐบาลก็จะเป็นรัฐบาลสีน้ำเงิน แล้วก็มีโควต้าคอรมอให้กับสีแดงที่เข้ามาร่วมรัฐบาลด้วย ใช่ครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของกระทรวงทางด้านความมั่นคงใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกลาโหมต่างประเทศ หรือว่าอื่นๆจะไม่ได้อยู่ในมือสีแดงก็อยู่ในมือสีน้ำเงินนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ในสายตาของพนมเปญก็คิดว่ารัฐไทยก็น่าจะแข็งแกร่งพอประมาณอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เป็นระยะรอยต่อสำคัญของรัฐบาลอนุทิน เพราะว่ายังไม่ได้เปิดสภายังไม่ได้แถลงนโยบายต่อสภา ซึ่งในมุมของพนมเปญก็คิดว่าไอ้ระยะรอยต่อแบบนี้มันน่าจะมีสุญญากาศทางการเมืองบ้างเขาถึงได้แย่นะครับนะครับทางการทหารตามแนวชายแดนแล้วเดินสายกดดันในเวทีระหว่างประเทศ แต่ว่าก็ทำอะไรมากไม่ได้ไปกว่านี้นะครับเพราะว่าต่อให้เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็มอบอำนาจให้กองทัพในการจัดระเบียบชายแดนก็คิดว่าพนมเปญก็ยังทำอะไรประเทศไทยมากไม่ได้สักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าสูตรของพี่เทพไทยเนี่ยน่าสนใจผมเนี่ยสันทัดกรณีเรื่องการเมืองไทยเนี่ยน้อยนะครับเมื่อเทียบกับพี่เทพไทยเนี่ยแต่ว่าถ้าผมเนี่ยเดาใจว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลอนุทินนะครับผมก็คิดว่าต้องดึงเพื่อไทยเอาไว้ให้ได้คือจะเป็นครม.อะไรใครจะเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ยผมว่าถึงเวลาเนี่ยเพื่อไทย
อยากได้ใครคนไหนเนี่ยก็เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเอาเทคโนแครดมืออาชีพนะครับเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยแต่ว่าต้องให้มันได้ดุลจากโควต้าของนักการเมืองด้วยที่เขากำศึกชนะในการเลือกตั้งเป็นโควต้าของแต่ละพรรคก็อาจจะใช้วิธีว่าคนที่จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แต่ละพรรคเสนอแล้วก็ไปตั้งผู้เชี่ยวชาญคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเข้ามาเป็นแผงคณะที่ปรึกษาก็ได้อีกนะครับก็ทำให้หน้าตารัฐบาลไม่ได้ขี้เหร่มากเพราะว่ามีเทคโนแครดมีผู้เชี่ยวชาญนะครับคือผมมองว่าตอนเนี้ยภูมิใจไทยเนี่ยใช้คุณสุปจีคุณเอกนิตแล้วก็คุณศรีหศักดิ์ใช่ไหมครับเป็นนิติครับผมเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนแล้วก็สะท้อนความเป็นมืออาชีพนะครับผมก็ดูแล้วก็คล้ายกับสี่กุมารในสมัยพลังประชารัฐอยู่ประมาณนึงแต่สี่กุมารเนี่ยเป็นมือเศรษฐกิจล้วนๆแต่ว่าของรัฐบาลอนุทินเนี่ยคุณศรีหศักดิ์ไม่ใช่มือเศรษฐกิจแต่ว่าเป็นมือด้านต่างประเทศก็ถือว่ามีส่วนผสมของทั้งซุ้มบ้านใหญ่นะครับของทั้งมืออาชีพเข้ามาบริหารนะครับโอเครอดูต่อไปฮะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของอาจารย์ดุลภาพ ใช่ถูกต้องก็รอดูอันนี้ไม่ได้ไปแทรกแซงอะไรนะครับอย่าไปคิดมากนะครับพวกกองเชียร์ผมกลัวผมทัวร์จะมาลงไม่มีที่จอด บ้านผมที่แคบจอดรถทัวร์ไม่ได้โอเคส่วนจะเป็นสูตรไหนรัฐบาลจะเป็นสูตรไหนเราติดตามกันต่อไปนะครับส่วนความตึงเครียดนะฮะที่ตะวันออกกลางนะครับจะไปจบลงที่ตรงไหนและเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางสหรัฐเองก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะยืดเยื้อไปถึงประมาณสัก 4-5 สัปดาห์นะครับแต่เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแหละนะฮะว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานเรื่องของน้ำมันนะครับผู้ชมมาดูกันนะฮะโหวตวันนี้โหวตกันเข้ามาเท่าไหร่เอ่ยขอดูผลการโหวตนะครับเราถามว่าคุณคิดว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดสงครามโลกนะฮะขออภัยสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่มีแนวโน้มนะฮะอยู่ที่ 62% ไม่มีแนวโน้ม 23% ไม่แน่ใจที่ 15% นะครับจากคนโหวตเข้ามา 5,000 กว่าโหวตนะฮะในวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราและขอบคุณแขกรับเชิญของทั้งสองท่านเลยนะครับพี่เทพไทยครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ ครับอาจารย์ครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ